สวัสดีท่านผู้ชมแล้วกันนะครับวันนี้ผมคนเดิมกับช anel การันโมซาสตูดิโอกันอีกแล้วนั่นเองนะจ๊ะว้าวกันหน่อย นะครับกลับมาสู่คอนเทนต์เดิมนะครับที่เคยทำกันมาอย่างต่อเนื่องกันแล้วนะครับก็คือบุญไลฟ์นั่นเองนะครับก็จะเป็นวิดีโอแบบกึ่งพอดแคสต์ละกันนะครับก็จะนำหยิบเรื่องราวต่างๆนะครับมาบ่นตามสไตล์ของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพยนตร์ทีวีซีรีส์หรือว่าเรื่องราวต่างๆนะที่ผมอยากจะหยิบมาบ่นนะก็มีรูปภาพประกอบนะครับแล้วก็ผ่านการบรรยายหรือการบ่นของผมนี่แหละนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถฟังได้เรื่อยๆนะครับก็ออกแนวแบบเป็นกึ่งพอดแคสต์หน่อยนะครับก็คือทำงานบ้านนะครับหรือว่าขับรถเล่นอยู่ก็อาจจะฟังได้นะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นสำหรับผมแล้วกันก็เป็นบุญไลฟ์สไตล์แบบกึ่งพอดแคสต์นะซึ่งวันนี้นะครับหัวข้อที่จะพูดถึงก็เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ที่ผมได้ไปดูมาแล้วนะครับก็ผมไม่ได้ทำวิดีโอรีวิวเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วกัน นะครับเพราะว่าธุระปะปัมค่อนข้างเยอะเลยก็เลยมาทำเป็นบุญไลฟ์ตอนแรกผมจะไม่ทำแล้วแหละแต่ทีนี้มันก็เกิดจะบอกว่าดราม่าเฉพาะกลุ่มได้ไหมก็คงใช่เพราะว่าผมจะหยิบในตรงนั้นมาเชิงคิดวิเคราะห์แยกแยะแต่ไม่ได้เปิดวอนะนะครับสำหรับท่านเดิมที่เขาได้ออกความเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์ How to Train Your Dragon ในเวอร์ชันคุณแสดงว่ามันไม่ได้สร้างอะไรใหม่หรือว่ามันเป็นการก๊อปวางนั่นเองนะครับซึ่งบางคนที่รู้ว่าต้นโพสต์เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะหยิบตรงนั้นมาแต่บอกเลยว่าผมจะไม่ได้บอกว่าเป็นท่านใดท่านหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องฟ้องร้องเกี่ยวข้องกับหมิ่นประมาทนะแค่หยิบบทความที่ท่านนั้นโพสต์นะครับแล้วเรามาลองแสดงความคิดเห็นดูลองมาประเทืองปัญญากันซะหน่อยนะครับมีเหตุมีผลหรือว่ามีความรู้สึกส่วนตัวยังไงกันบ้างนะครับตอบประโยคที่พูดถึงว่า How to Train Your Dragon เนี่ยเฮ้ยมันเป็นการก๊อปวางหรือเปล่านะครับซึ่งหัวข้อที่เราจะพูดถึงวันนี้ในพอดแคสต์นี่โอ้โหผมสาธยายมาเมื่อกี้ก็คือHow to Train Your Dragon นะครับในเวอร์ชันไลฟ์แอคชั่นหรือว่าเวอร์ชันคนแสดงที่ผมได้ไปดูมานะเนี่ยมันก็ทำตามต้นฉบับแล้วแต่มันดราม่าได้ไงวะ นั่นเองครับดราม่าได้ไงเนาะตามสไตล์ของผมนะครับว่าจะหยิบนำตรงนี้ลองมาพูดลงมาคุยกันดูกับต้นโพสต์หรือว่าหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ผมมีความรู้สึกไงมันบ้างนะครับเพราะว่าผมได้ไปดูมาแล้วแต่ผมไม่ได้ทำรีวิวเป็นกิจจลักษณะเพราะว่าไม่ได้มีเวลาทั้งอัดวิดีโอแต่ทีนี้พอไปเจอต้นดราม่าตัวนี้เสร็จปุ๊บเฮ้ยมันก็ต้องสกิดเนี่ยวะก็เลยมาทำบอดแคสต์นะครับแล้วก็มีรูปภาพประกอบนะก็มีอินเสิร์ตจากภาพยนตร์เรื่องนี้สั้นหน่อยนะครับแต่พูดถึงนะก็ไม่ได้ใส่อินเสิร์ตเยอะเพราะว่าใส่อินเสิร์ตเดี๋ยวก็โอ้โหเปลืองพลังงานอีกนะครับก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรแต่ทีนี้เห็นแล้วแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันต้องพูดซะหน่อยวะ มันต้องแสดงความเห็นซะหน่อยนะครับแต่แน่นอนว่าผมไม่ได้เปิดวอลผมแค่เป็นการนำต้นเรื่องนะครับที่เขาได้พูดถึงเนี่ย How to Train Your Dragon ว่ามันเป็นการก๊อปวางแล้วก็ตามมาแสดงความเห็นในตามสไตล์ของผมนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยเขาคิดถูกคิดผิดอะไรต่างๆเพราะว่าเท่าที่ฟังในมุมมองต้นโพสต์นั้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกกันนะผมก็เห็นด้วยอยู่เสี้ยวหนึ่งแต่แน่นอนว่ามันเป็นมุมมองของฝั่งนักวิจารณ์มันอาจจะไม่ใช่ฝั่งของคนดูธรรมดาฝั่งของคนที่อยากซื้อตั๋วเข้าไปเพื่อเสพความบันเทิงอะไรก็ตามนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกในตรงนั้นนะนี้มาพูดถึง How to Train Your Dragon หน่อยนะครับเป็นกึ่งมินิรีวิวเข้าเรื่องกันซะหน่อยเกริ่นนำซะหน่อยนะครับกับการมินิรีวิวHow to Train Your Dragon ในเวอร์ชันคนแสดงหรือว่าเวอร์ชันไลฟ์แอคชั่นเองนะครับนี่ผมให้คำนิยามแบบนี้นะคำนิยามก็คือแม้ไม่มีอะไรใหม่นะครับสำหรับเวอร์ชันคนแสดงนะไม่มีอะไรแต่ก็ยังประทับใจเช่นเคยนั่นเองนี่คือสิ่งที่ผมให้คำนิยามแล้วกันนะสำหรับ How to Train Your Dragon นะครับที่ก็แน่นอนว่าเขี้ยวกุดหรือว่าทูตเลสนั่นเองตัวละครหลักก็คือเจ้ามังกรเพลิงนินนะครับที่ทำในเวอร์ชันคนแสดงออกมาผมก็ได้ไปดูมาแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแม่งก็โคตรเคารพต้นฉบับเลยต้องบอกว่ามันค่อนข้างเคารพต้นฉบับไม่ว่าจะเป็นซีนเด็ดหรือว่าซีนที่เป็นไอคอนิกไม่ว่าจะเป็นการรูปการสัมผัสตัวของเจ้าเคียวกุดหรือว่าทุนเลดเนี่ยแล้วก็ตัวละครอย่างพระเอกอย่างเช่นฮิคับเนี่ยทำออกมาได้ฟีลลิ่งคือยังสร้างความประทับใจได้อย่างเช่นเคยบางคนไม่เคยดูมาก่อนผมว่าน่าจะมีแบบประทับใจซึ้งมากกว่าคนที่เคยดูในเวอร์ชันแอนิเมชันมาก่อนนะครับเพราะว่าผมเคยดูแอนิเมชันมาก่อนคือนานมาแล้วบางทีก็จำซีนจำช็อตอะไรไม่ได้นะครับก็คือไปดูเรื่องนี้เนี่ยเวอร์ชันคนแสดงแล้วก็กลับมาก็ทวนผมค่อนข้างจะมาทวนในเวอร์ชันแอนิเมชันผมก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ปี2010กว่ามั้ง
ในเวอร์ชันแอนิเมชันค่อนข้างเก่าแล้วก็ตัวลักษณะของพระเอกก็ดูแบบเป็นแอนิเมชันยุคเก่าๆแทบจะเหมือน Toy Story ภาค 2 ภาคแรกซะด้วยซ้ำนะในเรื่องของกราฟิกหรือเรื่องอะไรนะครับแต่บทบาทในเวอร์ชันคนแสดงยังออกมาทำได้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นทั้งหัวใจของการที่มองว่ามังกรเนี่ยเป็นศัตรูแต่ที่จริงแล้วมันก็เหมือนกับคนนี่แหละว่าเขาต้องการพื้นที่ในการอยู่ด้วยแมสเสจก็ยังครบถ้วนมีการเรื่องการพิสูจน์เรื่องของพ่อของลูกนะครับก็คือพ่อของฮิคับแล้วกันที่แบบต้องการให้ลูกเนี่ยเป็นนักฆ่ามังกรแต่ที่จริงลูกไม่ใช่นักฆ่ามังกรไอ้ตรงนี้เขาก็มีแมสเสจที่บ่งบอกแล้วก็ฉันภูมิใจในตัวเธอผมก็อยากให้ยินแค่นั้นแหละนั่นเองนะครับทุกอย่างได้เอาหลอกบทพูดสิ่งที่ดีๆหรือว่าสิ่งที่ทำให้เราประทับใจมันก็ยังต่อเติมผ่านมาจนถึงในเวอร์ชันไลฟ์แอคชั่นหรือว่าคนแสดงนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ยังประทับใจเช่นเคยไอ้คำว่าทำตามทุกอย่างทำตามต้นฉบับเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าทำได้อย่างนั้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นความประทับใจหรือว่าเป็นตัวของนักแสดงเองครับค่อนข้างมีเสน่ห์หรือว่าค่อนข้างที่จะให้อารมณ์แบบหัวใจของตัวละครอย่างฮิคับหรือว่าตัวละครอย่างน้องแอสติกนี่เดี๋ยวเราเข้าไปพูดถึงอันนี้คือเป็นเกินดราม่าซะหน่อยแต่ไม่ใช่ดราม่าไอ้เรื่องความที่มันเหมือนแบบก๊อปวางนะเดี๋ยวเราไปพูดถึงตรงนั้นนะครับหรือว่าหัวใจของการที่ลูกชายต้องพิสูจน์ตัวพ่อด้วยวิธีการที่ตัวเองถนัดเพราะว่าเขาเป็นชาวไวกิ้งไงแต่เขาเป็นแบบในลักษณะที่สู้อาจจะสู้ไม่เก่งช่างกำลังไม่เก่งก็ใช้สมองไปนะครับซึ่งอันตรงนี้ก็มีด้วยนะหรือว่าการพิสูจน์ใจกันของตัวละครอย่างพ่อของฮิคับนะครับสโตอิกซึ่งพอไปดูนะเสร็จปุ๊บเฮ้ยค่อนข้างโอเคเพราะว่าได้ระดับเจอหลาดบัตเลอร์มาแสดงเจอหลาดบัตเลอร์นะคนที่เคยแสดงเป็นพระเอกในเรื่อง300ของแซ็กไชไนเดอร์ที่เป็นชาวสปาร์ตันแล้วไปสู้กับกองทัพเปอร์เซียแล้วยันกองทัพอยู่จนแบบว่าถึงวินาทีสุดท้ายอันนั้นคือมาสเตอร์พีซสำหรับในความเป็นซีนีมาในการตีความภาพยนตร์เจอหลาดบัตเลอร์เป็นพระเอกหรือว่าไม่กระทั่งเรื่องอื่นๆผลงานของเจอหลาดบัตเลอร์ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับพอมาในเวอร์ชันนี้มาเป็นในนี้ไม่ดูขัดเขินโคตรเป็นไวกิ้งเลย นะครับแล้วก็มีแมสเสจตอนสุดท้ายก็ยังถือว่าทำออกมาได้ดียังประทับใจเช่นเคยบางทีอิ่มเอมใจนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเห็นจินตนาการตัวละครที่อยู่ในเวอร์ชันการ์ตูนตั้งแต่ปี2010กว่าๆนะโอ้โหนานมาก10กว่าปีแล้วมั้งพอมาในเวอร์ชันคนแสดงเนี่ยมันเหมือนเป็นการอัปเกรดแล้วก็สร้างความประทับใจอีกระดับหนึ่งนะครับแน่นอนพูดเอาตรงๆเลยนะครับก็คือไอเวอร์ชันแอนิเมชันกับคนแสดงมันก็ไม่เหมือนกัน 100% อยู่แล้วเพราะอะไรคุณจะแบบว่าให้ไทมิ่งหรือว่าความยาวของหนังให้มันเท่ากันก็ไม่ใช่เพราะว่าเวอร์ชันคนแสดงเนี่ย2 ชั่วโมงนิดๆแต่เวอร์ชันแอนิเมชันนี่1 ชั่วโมง 40 นาที1 ชั่วโมง 30 นาทีประมาณนั้นนั่นเองนะครับถ้าจะบอกแบบก๊อปวางนี่ก็คือถ้าพูดอย่างนั้นจริงๆมันก็ไม่ 100% ขนาดหนังยาวขึ้นมาเกือบ30 นาทีเนี่ยก็ยังไม่ได้ว่ามีอะไรที่จะต้องไปขยายความเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าของเดิมมันก็ดีอยู่แล้วผมพูดอย่างนี้นะในฐานะของคนที่ผมเป็นคนดูหนังธรรมดาคนหนึ่งไม่ใช่นักวิจารณ์มืออาชีพไม่ได้สวมหัวโขนใช้ mindset แบบเนี่ยโอ้โหไปเจอฉากที่มันไม่ make sense อีกผมหักคะแนนอย่างเดียวผมไม่ได้เป็นนักรีวิวมืออาชีพก็แค่คนซื้อตั๋วหนังธรรมดาคนหนึ่งคนที่เคยชอบดูภาพยนตร์นะครับแบบว่าจะเป็นเรื่องแมสเรื่องไม่แมสอะไรมาก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับไม่ได้ว่าถือหัวโขนความเป็นนักรีวิวมืออาชีพขนาดนั้นนะนั่นเองนะครับประมาณนั้นคือถ้าใครยังประทับใจก็ยังประทับใจเช่นเคยแม้ไม่มีอะไรใหม่ผมต้องกล้าพูดว่าอาจจะไม่ได้มีความใหม่ในส่วนของเนื้อเรื่องหรือว่าไม่ได้มีความใหม่ในส่วนของช็อตหรือการขยายความอะไรก็ตามแบบมากมายจนให้ทำให้เราชัดเจนว่าเวอร์ชันคนแสดงเขามีการขยายความคือเขายังคงมีการยืดซีนอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นซีนแอคชั่นซีนตอนที่ฮิคับเนี่ยฝึกบินกับเจ้าทูตเลดหรือว่าเคี้ยวกุดเนี่ยเขาก็ขยายความตรงนั้นมานะครับคือนั่นแหละก็ยังประทับใจเช่นเคยนะสำหรับผมใครที่ชอบใครที่ไม่เคยดูก็ต้องไปดูเลยนะเพราะว่าคุณจะได้ความประทับใจเช่นนั้นหรือเปล่านะครับหรือว่าใครที่เคยดูแล้วจำไม่ได้ก็ไปดูซะนะครับสำหรับฮาร์ทูเทนเนี่ยก็ในเวอร์ชันคนแสดงยังประทับใจเช่นเคยนั่นเองนะครับประมาณนี้มินิรีวิวสำหรับผมไม่ต้องสปอยเลยมั้งเพราะว่าในเวอร์ชันเก่ามันก็แทบจะคล้ายคลึงไล่เลี่ยคือการเคารพต้นฉบับที่สุดยอดอีกเวอร์ชันหนึ่งนั่นเองนะครับก็นี่คือทางในแนวทางของ DreamWorks นะไม่เหมือนอีกค่ายหนึ่งนะครับที่
แหมอยากจะดัดแปลงอยากจะใส่ความเป็นผู้กำกับอยากจะตีความใหม่เป็นยังไงล่ะสภาพเดี๋ยวเราค่อยไปบูลลี่ในตรงนั้นนะ นะครับทีนี้มาพูดถึงก่อนดูมันก็มีดราม่าเล็กๆน้อยๆตอนแรกผมก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นะครับแน่นอนว่าผมก็เป็นเคยดูในเวอร์ชัน How to Train Your Dragon ในเวอร์ชันแอนิเมชันมาก่อนก็รู้สึกโอเคกับทั้งตัวของภาพยนตร์นะครับแต่ทีนี้พอมาในการแคสติ้งนักแสดงโดยเฉพาะนักแสดงตัวละครอย่างแอสตริกซึ่งตัวละครน้องแอสตริกเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องราวของ How to Train Your Dragon มันดำเนินเรื่องเข้ากับชนเผ่าไวกิ้งถ้าคิดอะไรไม่ออกก็คือเป็นชนเผ่าที่มีสัญชาติหรือว่ามีลักษณะของเขาที่มันชัดเจนอยู่แล้วก็คือเป็นเหมือนยุโรปตอนเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกนอร์เวย์พวกสวีเดนพวกเนเธอร์แลนด์หรือว่าพวกไอซ์แลนด์สกอตแลนด์อะไรประมาณนั้นก็คืออยู่แถวแบบติดหิมะขั้วโลกเหนือแถวยุโรปตอนเหนือนะครับนี่คือความว่าเป็นลักษณะไวกิ้งก็จะเป็นในลักษณะตาฟ้าผมบลอนฝรั่งเลยฝรั่งแบบห้าวๆเลยนะครับแต่ทีนี้พอมาดราม่าก่อนที่เราจะชมก็คือเรื่องของแคสติ้งอย่างตัวละครแอสติกที่ได้ลูกเซี่ยวก็คือส่วนหนึ่งของเธอเนี่ยเป็นคนผิวสีหรือว่าเป็นคนแอฟริกันอเมริกันนะมาเป็นแสดงในตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งทรงผมเธอเห็นไหมไม่ได้เป๊ะ100%แต่เท่าที่ผมไปดูแล้วนะครับผมมองข้ามตรงนี้เพราะด้วยนักแสดงมีออร่านักแสดงน่ารักด้วยนะครับดูแล้วกลายเป็นว่าผมมองข้ามไอ้ตรงดราม่าแคสติ้งเนี่ยด้วยเสน่ห์ของนักแสดงหรือว่าด้วยเสน่ห์หรือว่าบทบาทของแอสติกที่เป็นเวอร์ชั่นคนแสดงก็คือได้น้องนิโคล ปาร์เกอร์มานะครับซึ่งก็ไม่ได้ใช่จะตรงตามแบบฉบับของชาวไวกิ้งที่ต้องผมบลอนด์ตาฟ้าแต่ไม่ใช่แต่ทีนี้ผมไปดูนั่นแหละว่าผมกลายเป็นมองข้ามแคสติ้งหรือว่าเฮ้ยเธอน่ารักดีน้องโอเคน้องแสดงดีคือถ้าไปได้เสร็จปุ๊บถ้าเข้าไปดูแล้วรู้สึกเป็นลักษณะที่ผมมองในแง่แบบว่าฉันจะต้องเป็นหญิงแกร่งฉันไม่พึ่งพาใครแต่เอาไปเอามาเสร็จปุ๊บบทของแอสติกจริงๆพอมาได้น้องนิโคล ปาร์เกอร์มาแสดงผมมองข้ามในตรงจุดนี้เลยเพราะนักแสดงโอเคแล้วยังคงหัวใจของตัวละครนี้ไว้ด้วยนี่คือสิ่งสำคัญไม่ใช่เหรอมากกว่าการที่เราจะแบบว่าเฮ้ยคนผิวสีอีกแล้วคนผิวสีอีกแล้วนะครับแต่พอไปดูเสร็จปุ๊บเธอก็ทำแสดงบทบาทที่ดีแล้วก็น่ารักด้วยนะครับน่ารักในที่นี้คือด้วยบทบาทของเธอตอนแรกก็ไม่ได้เข้าใจกับตัวละครฮิคับเท่าไหร่แต่นี้พอเอาไปเอามาเสร็จปุ๊บเฮ้ยด้วยโมเมนต์ด้วยการยอมรับกันในตัวกันมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้ผมเป็นอะไรที่ผมเฮ้ยเธอดูดีเลยดูดีในบทนี้เลยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ตรงตามสัญชาติสักเท่าไหร่เพราะว่าในหนังมันมีการบอกว่าคุณก็เป็นไวกิ้งเหมือนกันแต่คุณเป็นไวกิ้งฝั่งตะวันออกคุณมาเป็นไวกิ้งฝั่งทวีปแอฟริกาฝั่งตะวันตกก็มีเขาก็ใส่ตรงนี้มาเพื่อที่อธิบายว่าไม่ใช่ว่ากูจะยัดเยียดเข้ามาแบบบางค่าย เพื่อที่เพิ่มความหลากหลาย DI เข้ามานะครับช่างมันเดี๋ยวมันจะยาวนะครับก็คือเนี่ยดราม่าของชมก็คือน้องคนนี้ซึ่งน้องคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ดูแบบเฮ้ยน้องแสดงได้ดีด้วยนะครับการเล่นหูเล่นหน้าเล่นตาหรือว่าถือว่าทำได้ตามบทบาทเลยนะแม้ว่าเธออาจจะไม่ใช่แคสติ้งแบบเป๊ะ100%แต่ผมมองว่าเฮ้ยเรามองข้ามในตรงดราม่าก่อนที่เราดูว่ามาอีกแล้วเหรอวนพีซีอย่างนี้มาอีกแล้วเหรอแต่ทีนี้พอน้องมาเพิ่มเฮ้ยดูดีผมก็ไม่ได้ชอบคนแบบต้องชอบคนผิวขาวเท่านั้นไม่ใช่แล้วก็ดูเขาก็น่ารักดีว่ะแล้วก็ทำตามได้ตามบทบาทไม่ใช่ว่าใส่เข้ามาแล้วสิปุ๊บแม่งก็จะต้องกลายเป็นแบบเรียกร้องความเท่าเทียมความสีผิวอย่างเดียวไม่ใช่บทเธอก็ยังเป็นแอสตริกคนเดิมหรือว่ายังมีความเป็นหัวใจของตัวละครเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเธอเป็นลูกสาวของเทนนี่นิวตันที่เคยเนี่ยเวอร์ชันอ้อเลยก็คือเคยแสดงกับทอมครูซในมิชชั่นภาคที่2นะครับมิชชั่นอิมพอสซิเบิลภาคที่2ก็คือคุณแม่ของเธอนี่แหละก็คือน้องนิโคล ปาร์เกอร์เนี่ยนะครับเป็นลูกเซี่ยวไม่ได้ใช่แบบเป็นลูกเซี่ยวแล้วกันเพราะว่าพ่อของเธอก็เป็นคนขาวเลยนะครับแต่แม่ของเธอนี่เป็นคนผิวสีแอฟริกันอเมริกันนะครับแต่ก็ถือว่าทำออกมาดีเป็นสายดันมั้งก็คือถ้าฟีลลิ่งตอนแรกผมจะคิดน้องคนนี้นะตอนที่ไปดูฮาร์โลเทนกันผมคิดถึงน้องเซนไดย่าจำได้ไหมเซนไดย่าที่เป็นนางเอกสไปเดอร์แมนเวอร์ชันฮอร์โมนแลนด์โฮมคัมมิ่งหรือว่าเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องดูนถึงแม้ว่าตอนแรกก็คือ
มองเซนไดยาเอ้ยทำไมทรงผมเธอไม่ได้หรือว่าเธอไม่ใช่แมรี่เจนอ่ะเป็นอะไรมิเชลโจนใน Spider-Man Homecoming อะไรในเวอร์ชัน MCU นะครับแต่ทีนี้พอดูไปดูมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยคนนี้ไม่มีเสน่ห์คนนี้ดูดีแล้วพอไปเริ่มไปขุดลึกไปค้นประวัติของเธอโอ้โหเคยแสดง MV เดียวกันกับบูโนมานะเซนไดยานะนะครับต้องบอกว่าโอ้โหดูดีดูแบบ Versace on the floor เลยนะไปดูเพลงนั้นเลยไอเซนไดยาอันนี้ไม่ได้พูดถึงน้องคนนี้นะแต่พูดถึงเซนไดยาว่าตอนแรกเราที่ดูSpider-Man Homecoming แล้วแบบทำไมดาราคนนี้ทำไมเอาคนนี้มาเป็นนางเอกพอเอาไปมาสิเฮ้ยดูดีดูน่ารักดีด้วยบทบาทหรือว่าด้วยคาแรคเตอร์ของเธอเนี่ยมันฉีกแนวไปจากเอมิลี่เจนวัตสันแล้วทำออกมาได้ดีเป็นอีกคนหนึ่งที่ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปเรื่องของความมีเสน่ห์หรือว่าความน่ารักของเธอนะครับอันนี้ที่สิ่งที่ผมพูดถึงคือตอนแรกมันขัดหูขัดตาซะเหลือเกินแต่พอดูไปดูมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยแม่งเข้ากันดีนี่แหละคือเรียกว่าแคสติ้งที่เอาใจเราได้เป็นเต็มๆเลยนะครับก็เหมือนกับเรื่องเนี่ย How to Train Your Dragon กับตัวละครแอสซิกกับน้องนิโคลปาร์เกอร์ดูดีน้องดูดีมองไปการเล่นหูเล่นตาโอ้เป็นสายดันจริงๆสายป่าดัน แม่ก็เก่งน้องก็เก่งด้วยนะครับประมาณนี้นี่คือดราม่าก่อนที่เราจะดูว่าแคสติ้งไม่ตรงกับชาวไวกิ้งตอนแรกผมก็ตังหิดใจมึงจะโวกอะไรมาพอไปดูเสร็จปุ๊บมันก็ยังคงหัวใจของตัวละครไว้อยู่ไม่ว่าจะเป็นบทบาทหรือว่าบทพูดของเธอการแสดงของเธอก็ยังคงไว้อยู่ไม่ใช่แบบว่าต้องมาเรียกร้องความเท่าเทียมอะไรขนาดนั้นในหนังที่แบบว่าตรงตามเคารพต้นฉบับแบบนั้นนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับทีนี้เราเข้ามาสู่เนื้อหาดราม่าจริงซึ่งผมจะหยิบนำต้นหัวเรื่องนะครับซึ่งผมไม่ได้เปิดวอลแล้วกูไม่อยากมีประเด็นเรื่องฟ้องร้องแต่แค่หยิบบทความหรือการแสดงความคิดเห็นที่ผมมีต่อต้นโพสต์ว่าเราลองมาวิเคราะห์พิจารณาสิ่งที่เขาพูดว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้าใครที่คิดไม่ออกตอนที่มีดราม่าประเด็นที่ว่าไม่ควรดูภาคไทยจำได้ไหมท่านเดียวกันนั่นแหละ wow. ก็เป็นสิ่งนี้คนที่ผมติดตามอยู่ท่านนี้ผมก็ชอบในการรีวิวของท่านนี้นะครับแต่ทีนี้พอการแสดงความเห็นอะไรบางอย่างที่มันแบบมันรู้สึกแบบมันใช่หรือเปล่าหรือว่าแบบผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับท่านนี้100%ครับแต่แน่นอนว่าต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ต้องมีวิจารณญาณคุยกันด้วยสุภาพชนนะครับหรือว่าแสดงด้วยเหตุผลนะครับแต่ก็อย่ากันให้กันอย่าแซะกันถ้าแซะกันไปแซะกันมาบอกแล้ว บล็อกอย่างเดียว นะครับทีนี้พอมาประเด็นดราม่าจริงมาลือกันเลยครับดราม่าจริงก็คือต้นโพสต์เดี๋ยวผมจะมีแปะไว้แน่นอนนะครับแล้วจะอ่านให้ฟังด้วยนะครับก็คือดราม่าการที่ How to Train Your Dragon ภาพยนตร์ในเวอร์ชันคนแสดงกับเวอร์ชันแอนิเมชันเหมือนกันแทบจะก๊อปวางwow. ไม่มีความสดใหม่วู้ กูโคตรได้ยินบ่อยๆเนื้อขาดความสดใหม่จากนักวิจารณ์กูก็ไม่รู้ว่าอะไรสดใหม่ของมึงนะครับขาดความคิดสร้างสรรค์ขาดความสร้างสรรค์แล้วกันนะครับนายทุนกลายเป็นเรื่องมักง่ายโอ้โหนี่แหละครับนี่คือเป็นประเด็นดราม่าที่เราจะพูดถึงกันในวิดีโอตัวนี้นะครับว่าไอสิ่งที่ผมขยายความมาเนี่ยก็เหมือนกันแทบจะก๊อปวางแล้วเราจะไปดูเวอร์ชันเก่าทำไมเราจะไปดูเวอร์ชันใหม่ทำไมในเมื่อมันก็ยังเหมือนเวอร์ชันเก่าก็ไปดูเวอร์ชันเก่าสิเราก็ควรไปดูอย่างน้อยเราไปดูเวอร์ชันใหม่แล้วก็อยากได้อะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาทำไมมันเหมือนแบบก๊อปวางขนาดนั้นมันไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่มันขาดความสดใหม่ในการผลักดันเรื่องภาพยนตร์เรื่องหนังนะครับในทุนนี่มักง่ายเลยนะทำออกมาเพื่อที่จะสูบเงินของคนดูทั้งที่คุณไม่ได้มองศิลปะในแง่ของภาพยนตร์ให้มันแบบมีความสร้างสรรค์อะไรที่มันใหม่ขึ้นมาอันนี้คือครบอันนี้คือแบบว่าองค์ลงว่าคิดตามเขานะครับซึ่งถ้าจะมองในมุมมองนั้นผมได้ยินผมสรุปมาประโยคนี้ผมได้ยินถ้ามองในมุมมองนักวิจารณ์หรืออยากผลักดันอะไรที่เป็นกระบอกเสียงให้กับวงการภาพยนตร์มันถูกต้องเว้ยเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยไอเหมือนกันแทบจะก๊อปวางมันไม่ได้สร้างสรรค์อะไรใหม่ก็ถูกผมก็ยังมี question mark แล้วล่ะแล้วถ้าสร้างสรรค์อะไรใหม่แล้วมันไม่เวิร์กแม่งจะกลายเป็นสิ่งที่คนโดนด่าเลยนะมีผมจะยกตัวอย่างนะ2-3 เรื่องนะครับที่ทำออกมาใหม่ตีความออกมาใหม่แล้วมันไม่เวิร์กมันก็มีเยอะแยะนั่นเองนะครับคือของมันดีอยู่แล้วผมต้องพูดอย่างนี้ว่าของมันดีอยู่แล้วก๊อปวางมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ถ้าทุนทำไม่ดีล่ะ
ถ้าคุณแบบก๊อปวางแล้วคุณทำไม่ดีคุณไม่ได้ไม่ละเมียดละไมเอานักแสดงคนไหนมาบทพูดก็ไม่เวิร์กยังไงก็ไม่เวิร์กนะครับหรือว่าไม่สดใหม่คำว่าไม่สดใหม่นี่ผมได้ยินบ่อยๆเดี๋ยวเขาไปพูดถึงคำนี้นะครับขาดความคิดสร้างสรรค์ในทุนมักง่ายซึ่งเนี่ยสิ่งที่เขาพยายามจะเค้นประเด็นออกมานะครับประมาณนั้นทีนี้ผมจะมาอ่านต้นโพสต์และท่านผู้ชมลองคิดดูว่ามันใช่ตามที่เขาพูดหรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่เขาพูดมันถูกต้องแล้วหรือว่าสิ่งที่เขาพูดคุณลองมาดิสคัสความเห็นกันดูแต่ไม่ควรแซะกระแนะกระแหนไม่ควรจะมาย้อนความแบบนั้นนะครับเพราะว่าคุณลองพิจารณาว่าสิ่งที่ท่านนี้พูดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าผมมีความคิดอย่างไรกับมันนะครับมากันเลยนั่นเองนะครับมาทีนี้ต้นโพสต์ว่าที่ดราม่าแล้วกัน นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับเป็นวรรคเป็นพารากราฟไปนะครับก็คือจะอ่านเป็นรวดเดียวแล้วก็แสดงความเห็นหน่อยๆใช่ไม่ใช่แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับประมาณนี้นะมาเกี่ยวกับเรื่อง How to Train Your Dragon นะครับในการรีวิวภาพยนตร์นะมาบรรทัดแรกนะครับมาอ่านตามเลยนะครับผมไม่อยากเรียก How to Train Your Dragon ว่ารีเมคเลยว่ะอยากเรียกว่ารีมาสเตอร์ซะขนาดนั้นไอ้คำว่าอันนี้พักก่อนคำว่ารีมาสเตอร์หรือว่ารีเมคอะไรต่างๆมันเอามาจากถ้าพูดถึงเป็นศัพท์ทีนี้เป็นศัพท์ทางเกมเพราะว่าเวลาเราเกมแล้วปัจจุบันเนี่ยเขาเอาเกมเก่ามาทำใหม่ไอ้คำว่ารีเมคก็คือเอาของเก่ามาทำใหม่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนปรับให้มันทันสมัยมากขึ้นมีการเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นอยู่แต่ก็ยังเข้าโครงเรื่องเดิมยังเป็นตัวละครตัวเดิมยังเป็น world setting ตัวเดิมแต่อาจจะเพิ่มเติมหรือว่าเพิ่มอะไรใหม่เข้าไปนะครับแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับรีบูตนะรีบูตคือทำใหม่หมดเลยใช่แค่ชื่อแต่ทำใหม่ทุกอย่างเลยไม่ได้เป็นชื่อตัวละครเดิมรีเซ็ตไทม์ไลน์อะไรประมาณนั้นแต่รีเมคยังใช้ของเดิมยังใช้วัตถุดิบอันเดิมไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวละครเขาโครงเรื่องชื่อสถานที่หรือว่าพล็อตหลักของเรื่องหรือว่าเนื้อหาของเรื่องอะไรบางอย่างยังใช้ตัวเดิมแต่สามารถดัดแปลงได้นะครับแต่การรีมาสเตอร์ก็คือของเดิมทั้งดุ้นแค่มาปรับให้ภาพมันสวยขึ้นนี่คือคำว่ารีมาสเตอร์นะครับแต่ทีนี้เขาเรียกว่า How to Train Your Dragon เนี่ยเวอร์ชันคนแสดงเนี่ยบอกว่าเป็นรีมาสเตอร์ไม่รู้ถูกผิดยังไงนะครับมาแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณด้วยนะวรรคต่อไปนะครับเพราะพี่ไม่ใช่เล่าเรื่องราวเดิมแล้วหยิบมาเล่าใหม่เพราะพี่ไม่ใช่เล่าเรื่องราวเดิมแต่หยิบนำมาเล่าใหม่นะครับใส่ความคิดสร้างสรรค์ใหม่มุมกล้องใหม่ลีลาใหม่ก็คือเพราะพี่ไม่ใช่เล่าเรื่องราวเดิมแล้วหยิบนำมาเล่าใหม่ก็คือเอาเรื่องราวเดิมแล้วมาเล่าในรูปแบบใหม่ไม่ใช่หรือว่ามาใส่ความคิดสร้างสรรค์ใหม่มุมกล้องใหม่ลีลาใหม่คือพี่แม่งเล่นมุมกล้องเดิมบทพูดเดิมจังหวะเดิม 90% ของเรื่องอันนี้ก็ใช่อันนี้ผมว่าถ้าจะบอกว่าเห็นด้วยก็ใช่ในสิ่งที่เขาพูดเพราะเขาเคารพต้นฉบับไงเพราะมันเคารพต้นฉบับเขาก็เลยต้องทำให้มันเหมือนนั่นเองนะครับเพราะเขามีตั้งธงว่าเคารพต้นฉบับเขาไม่ได้อยากจะปิดอะไรที่มันไม่ดีใส่เข้าไปนั่นเองนะครับมันแตกต่างน้อยเกินกว่าจะใช้คำว่ารีเมคได้อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมพิจารณาคำพูดดูนะครับวรรคต่อมาผมดูหนังจบด้วยความสิ้นหวัง ไม่ใช่ในตัวหนังแต่ด้วยประตูนรกแฮชแท็กเลยนะครับที่หนังเรื่องนี้อาจจะเปิดทางให้สู่นายทุนหัวใสมองว่าจะสร้างสรรค์ทำไมเมื่อทำแบบเดิมก็ขายได้คนดูก็ชอบนักวิจารณ์ก็รักอันนี้ลองพิจารณาดูนะครับความเชื่อว่ามนุษย์ต้องการสิ่งใหม่ตื่นเต้นกับประสบการณ์ใหม่ตั้งแต่รอจะเผชิญหน้ากับความไม่รู้ถูกพิสูจน์ว่าผิดแบบคาตาอันนี้คือพารากราฟนี้คือไอ้คำว่าต้องการสิ่งใหม่ความตื่นเต้นใหม่ประสบการณ์ใหม่การที่จะเข้าไปในหนังโรงภาพยนตร์แล้วเฮ้ยกูไม่รู้ว่ะเข้าไปดูว่ะถูกพิสูจน์แล้วมันผิดเพราะว่าสิ้นหวังประตูนรกนะครับเพราะว่าหนังเปิดทางให้นายทุนหัวใสมองว่าทำแบบเดิมไม่แหละมันก็ขายได้นักวิจารณ์ก็รักทั้งที่จริงแล้วมันก็มีเส้นบางๆกั้นอยู่นะครับอันนี้ผมใส่ความเห็นนะว่ามันก็เป็นการเคารพต้นฉบับของดีอยู่แล้วนะครับอยากจะเพิ่มเติมเนื้อหาเดี๋ยวเราไปพูดถึงตรงนั้นนะครับมาครับพารากราฟต่อมานี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมรู้สึกแบบนี้ในการโพสต์
การล้มเหลวในแง่รายได้ของ Thunderbolt พูดถึง Thunderbolt หน่อยตอนนี้ต้องบอกว่ารายได้ Thunderbolt หยุดที่ประมาณ390ล้านเหรียญประมาณนั้นมั้งนะครับซึ่งทุนสร้างมันก็ประมาณ190ล้านเหรียญคือถามว่าได้กำไรไหมไม่ได้กำไรเพราะว่ามันต้องทุนสร้างคูณ2เพราะมีค่าโปรโมทด้วยนะครับ Thunderbolt ไม่ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมรู้สึกแบบนี้ในการโพสต์ความล้มเหลวในแง่รายได้ของ Thunderbolt ที่มีคอมเมนต์หนึ่งกระแทกใจผมเป็นพิเศษอันนี้ไม่รู้ช่างมันนะครับเขาบอกว่าไม่รู้จักตัวละครจะเป็นไม่รู้จะไปดูทำไมอันนี้คือพูดถึง Thunderbolt นะที่แบบว่ามันเป็นตัวละครรองมาจากเรื่องอื่นเป็นตัวร้ายมาจากเรื่องอื่นหรือว่าจากทีวีซีรีส์แล้วมันหยิบมาทำเป็นหนังใหญ่บางทีมันอาจจะไม่คลิกนะเพราะว่าตัวละครนี้มาจากไหนวะเราไม่รู้จักตัวละครเราจะไปดูทำไมอันนี้ก็จริงในระดับหนึ่งนะครับมันเหมือนว่าความบันเทิงของมนุษย์คือการสัมผัสสิ่งเดิมหากต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ไม่เสี่ยงดีกว่าผมพูดอย่างนี้ผมพูดพารากราฟนี้นะครับว่าเราอยู่ในโลกทุนนิยมอะไรสร้างกำไรก็ถือว่าดีใช่ไหมอะไรที่มันไม่สร้างกำไรมันสร้างนิดมันสร้างฐานแฟนคลับตัวละครหรือว่ามันสร้างฐานผู้ชมในกลุ่มรูปแบบเฉพาะแต่มันไม่สามารถสร้างรายได้มันไม่สามารถทำให้มันแมสขึ้นมาได้นะการสัมผัสสิ่งเดิมก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะสำหรับผมนะแค่แบบว่ามันไม่ได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ถูกไหมก็ถูกมันอยู่ที่ว่ามันขายได้ไหมเพราะเราอยู่ในโลกทุนนิยมถ้าเราอยู่ในโลกแบบอะไรล่ะสิ่งใหม่นิยมอย่างงี้ มันอาจจะถูกของเขาก็ได้นะครับมาต่อมาพารากราฟสุดท้ายครับผมรู้ตัวตอนพิมพ์นะว่าเราคือคนแก่ที่ตะโกนใส่ท้องฟ้าตะโกนใส่สังคมที่เปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกเพราะนี่คือทิศทางที่คนส่วนใหญ่ในสังคมว่าเขาเลือกแล้วอันนี้มาพูดถึงสังคมเอาแค่สังคมที่เราอยู่นะครับเราจะมีการโหวตไปเพื่ออะไรทำไมวิธีเราในการปกครองเราจะพูดว่าเป็นประชาธิปไตยสุดท้ายก็ต้องมีการโหวตใช่ไหมเขาฟังเสียงข้างในฟังเสียงข้างมากใช่ไหมก็นั่นแหละนะครับตลาดก็คล้ายๆกันตลาดในเรื่องของภาพยนตร์เหมือนกันนะครับว่าอะไรที่มันดีคนก็ดูเยอะบางอย่างก็ไม่ได้ดีมากหรอกแค่มันถูกใจคนก็ใช่นะครับแต่เราอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างล่ะในเมื่อถ้าจะพูดถึงว่าตะโกนใส่ท้องฟ้าสังคมที่เปลี่ยนแปลงถามว่าอยากเปลี่ยนแปลงอะไรมันต้องมี mindset มันต้องมีธงที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงด้วยใช่อยู่ว่าเราเห็นใจในวงการบันเทิงว่าเราถูกหนังพวกนายทุนอันนี้พูดถ้าจะให้แบบเข้าทางที่แบบโลกแห่งความเป็นจริงนะครับว่าเรามีหนังที่มันดีหนังที่บทดีหนังที่เด็กเรียนฟิล์มชอบเป็นหนังที่ดราม่าดีแต่ไม่ได้ลงทุนเยอะไม่ใช่เป็นหนังใหญ่บล็อกบัสเตอร์เนี่ยหลายเรื่องที่มันถูกกลบด้วยนายทุนใหญ่ด้วยค่ายใหญ่นะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ออกมา call out หน่อยว่าหนังดีๆคนมีความสามารถเยอะแต่ถูกนายทุนกลบก็ใช่ซึ่งไอ้ทีนี้ผมก็เห็นด้วยในตรงจุดนั้นแต่ทีนี้พอมาพูดถึงหนังบล็อกบัสเตอร์เรามารีวิวหนังบล็อกบัสเตอร์เฮ้ยมันทำมาให้คนบล็อกบัสเตอร์ดูหรือว่ามันทำออกมาให้มีกลุ่มตลาดที่มันชัดเจนแบบนั้นอ่ะเราจะไปงัดข้อแบบนั้นก็คงไม่ไหวเหมือนปัจจุบันน่ะเราก็รู้กันอยู่ว่านายทุนใหญ่เจ้าสัวใหญ่เขาก็กินรวบขนาดไหนแต่เราก็ยังต้องใช้กินเหมือนเดิมแต่แค่เราไม่สนับสนุนแนวคิดของเขาแต่ทีนี้เราจะออกมา call out หรือว่าจะมางัดข้อกับนายทุนใหญ่ๆว่าเนี่ยคุณทำมาอย่างเงี้ยมันไม่สร้างสรรค์อะไรใหม่เลยทำไมคุณไม่สร้างสรรค์อะไรใหม่หรือว่าคุณทำมาอย่างเงี้ยทำเมื่อมาสร้างรายได้อย่างเดียวเลยใช่ไหมคุณไม่ได้สนใจงานศิลปะอย่างเช่นภาพยนตร์ใช่ไหมผมก็ต้องบอกงี้ว่าหนังบล็อกบัสเตอร์กับหนังนิดหรือว่าภาพยนตร์ที่มีคุณค่าอย่างเช่นหนังออสการ์อย่างเช่นหนังแบบอะไรฟิล์มนัวหนังที่เด็กฟิล์มเขาเรียนหรือว่าหนังที่ขึ้นเทศกาลเมืองคานส่วนมากก็จะเป็นหนังอาร์ตหนังเสพดราม่าหรือว่าเป็นหนังที่ดูต้องตีความไอ้แบบนั้นอ่ะมันไม่แมสแต่เข้าใจว่าจะ call out ให้ในสิ่งนั้นว่าเฮ้ยอยากให้คนดูภาพยนตร์ให้เป็นเรื่องของความศิลปะแต่บันเทิงแต่แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช่นักวิจารณ์ไม่ได้ใช่คนที่ต้องดูหนังอะไรที่มันซับซ้อนก็แค่ดูก็แค่อิ่มเอิบใจประทับใจดูเป็นเรื่องไปจำฉากนู้นฉากนี้ได้ก็โอเคไม่ได้จำเป็นต้องถ้าเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ก็มันก็ไม่จำเป็นต้องโอ้โหมีการอย่างรู้ว่าดูไปแล้วมึงก็ต้องฉุกคิดอะไรบางอย่างนะครับก็คือ
อย่าแบบใส่หัวโขนแบบออสการ์เกินไปทุกอย่างมันจะต้องมีน้ำหนักทุกอย่างไปนั้นใช่อันนั้นพูดถูกในแง่มุมนักวิจารณ์แต่แง่คนดูธรรมดาเขาก็ชอบแบบนี้เขาก็แค่ซื้อตัวหนังไปดูไม่จำเป็นต้องคิดวิเคราะห์หรือว่าต้องตระหนักรู้อะไรขนาดนั้นด้วยนะครับบางเรื่องก็ดูเอามันก็ได้จบเป็นเรื่องๆไปนะครับแน่นอนประมาณนั้นเองก็ตามทีนี้นี่แหละคือต้นโพสต์เขาก็จะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการมันไม่ใช่รีเมคมันเป็นรีมาสเตอร์หรือว่าเนี่ยมันเหมือนกันจนแบบไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอันนี้ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับมาวิเคราะห์แยกทีนี้เราลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับว่าเป็นอย่างนั้นกันหรือเปล่านะมาทีนี้พารากราฟแรกครับในแง่มุมมอง mindset ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะในมุมมอง mindset ถ้าในมุมมองนักวิจารณ์มืออาชีพเป็นนักวิจารณ์อย่างเดียวคำว่านักวิจารณ์มืออาชีพคือแบบวิจารณ์ติมันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้วิจารณ์ก็คือตั้งธงวิจารณ์อย่างเดียวโดยที่ใช้แต่มุมมองหรือว่า mindset แบบนักวิจารณ์มืออาชีพทั้งที่มุมมองคนดูธรรมดานี่แหละแม่งเป็นคนที่เป็นผู้บริโภคเป็นคนที่ซื้อตัวหนังเข้าไปดูเป็นคนที่สร้างรายได้ให้กับเขาแต่สำหรับในนักวิจารณ์มืออาชีพในแง่มุมมองของ mindset งั้นถูกต้องอยู่แล้วการไม่สร้างสิ่งใหม่ใช่การไม่สร้างสิ่งใหม่มันก็เหมือนเป็นการทำให้ลดคุณค่าทางศิลปะลดลงแต่พูดถึงผมก็ต้องมีทับว่าเราอยู่ในสังคมทุนนิยมแล้วอยู่ในสังคมที่อะไรสร้างกำไรเขาก็ทำอย่างนั้นใครๆก็อยากสร้างสิ่งใหม่เหมือนกันแหละเขาก็มี mindset ที่ดีไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นักสร้างนักคราฟอะไรต่างๆนะครับว่าเขาก็อยากสร้างสิ่งใหม่ใครก็อยากสร้างอะไรที่มันทำพล็อตใหม่เหมือนกันแต่ทีนี้เราอยู่ด้วยสังคมทุนนิยมความที่อะไรที่มันเทไปในทางนั้นความนิยมเทไปอะไรในทางนั้นเงินก็จะไหลไปในทางนั้นแล้วเราอยู่ในสังคมทุนนิยมการที่จะเห็นภาพยนตร์ที่เอามารีเมคเอาของเก่ามาทำใหม่มันก็เกิดขึ้นบ่อยๆเพราะเขาไม่อยากเสี่ยงทำอะไรใหม่ๆเพราะทำอะไรใหม่ๆเสร็จปุ๊บมันเสี่ยงที่จะเจ๊งมากกว่าทำใหม่แล้วรู้สึกว่าอู้เราทำเองอันนี้พูดถึงภาพยนตร์นะครับถ้าสมมติคุณจะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆอะไรที่มันเล่าเรื่องใหม่ๆอะไรที่มันเล่าซับซ้อนนี่คือภาพยนตร์ที่มีความเป็นซีนีมาสูงเสร็จปุ๊บคุณไปเปิดให้คุณดูเองคุณทำเองดูเองคุณประทับใจเองแต่แน่นอนว่าภาพยนตร์มันต้องทำให้คนอื่นดูด้วยถ้าคุณอยากได้รายได้ถ้าคุณอยากได้ตังค์คุณอยากประสบความสำเร็จในแง่ของรายได้หรือว่าชื่อเสียงในสังคมทุนนิยมในปัจจุบันแน่นอนนะครับว่าคุณก็ต้องทำให้มันแมสขึ้นถ้าจะเอามุมมองนักวิจารณ์เนี่ยนักวิจารณ์พูดอย่างนั้น1 2 3 4แล้วไปทำหนังตามมุมมองนักวิจารณ์ที่เขาชอบถามว่ามันทำมุมมองตามนักวิจารณ์เลยนี่คือบทที่ดีบทนี้เพราะงั้นแล้วหนังมันจะแมสขายได้หรือเปล่าอันนี้ไม่มีใครรับประกันนั่นเองนะครับในแม่มุมมอง mindset ถ้าคุณเอานักวิจารณ์มืออาชีพเอาแต่นักเตี่ยมาพูดถึงภาพยนตร์ที่คุณแบบว่ามันไม่มีความสดใหม่อะไรเลยมันถูกต้องอยู่แล้วมันถูกต้องอยู่แล้วแต่พูดถึงคุณอยู่ในสังคมทุนนิยมคุณอยู่ในสังคมที่กำไรคือผลคำไรคือคำตอบยังไงคุณก็ต้องฟังหูอยู่ก็คือต้องลดทิฐิตัวเองต้องลดความเป็นที่ตัวเองเป็นนักรีวิวมืออาชีพลองมาดูว่ามันบันเทิงไหมมันสนุกบันเทิงไหมถ้าสนุกบันเทิงแต่นี่คุณอยากจะส่งเมสเสจว่าเฮ้ยอย่าทำแบบเดิมสิไอ้ตัวนั้นก็ต้องใช้คำที่มันซอฟต์มากกว่านี้อันนี้ใช้คำว่าไม่ใช่รีเมคเป็นรีมาสเตอร์มันกลายเป็นแบบว่ามันดูลดด้อยมันดูด้อยคุณค่าจากหนังที่เคารพต้นฉบับนี้ทำไมเป็นดูลดคุณค่าด้วยการใส่คำว่ารีมาสเตอร์เข้ามาอย่างนั้นนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่พูดถึงว่าเราอยู่ในสังคมทุนนิยมอันแน่นอนมันไม่ถูกใจฝั่งคนที่แบบอยากจะคิดต่างอยู่แล้วแล้วพูดถึงนั่นแหละว่าเราด้วยสังคมทุนนิยมอะไรที่มันนิยมอย่างเช่นกะเพราไข่ดาวพอมานึงแล้วคุณอยากจะเป็นไม่ใช่กะเพราไข่ดาวแล้วอยากจะงัดคอว่าคุณสร้างแต่สิ่งเดิมเข้ามาแต่คนมันก็กินอยู่อย่างเดียวไม่ใช่เหรอมันก็อร่อยได้ด้วยมันก็พอประทังชีวิตได้ด้วยนะครับมันก็เป็นความบันเทิงของคนธรรมดาคนดูหนังเอาแค่คนดูหนังธรรมดาที่จะซื้อตั๋วเข้าไปดูกับคนที่เป็นนักวิจารณ์มืออาชีพโอ้โหกอดอกภูมิใจไหลผายนะครับว่านี่กูดูหนังมาเยอะผมดูหนังมาเยอะเนี่ยหนังเรื่องนี้ระดับออสการ์เลยนะมีบทที่ดีมีความซับซ้อนที่เยอะนะครับแล้วไปชี้หน้าว่า
ไอคนที่กำลังจะซื้อตั๋วหนังดูหนังไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องนี้ก็ได้นะครับว่าอุ้ยมันทำซ้ำมันทำเดิมอย่าไปดูเลยนะครับถ้าดูไปก็จะได้อารมณ์เดิมๆมันก็ไม่มีอะไรสร้างขึ้นมาใหม่เฮ้ยมันเป็นการแบบสร้างอีโก้ให้กับตัวเองหรือเปล่านั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ผมว่าผมลองคิดในแง่มุม mindset ของนักวิจารณ์มืออาชีพมันก็ถูกต้องของเขาแต่แน่นอนว่าเราอยู่ในโลกของทุนนิยมเป็นหลักนะครับถ้างั้นเราจะมีการโหวตเสียงข้างมากทำไมในเมื่อ ความคิดทุกคนแม่งเท่ากันหมดเลยนะครับมันก็ต้องมีการมีความเห็นใส่กันมานั้นนะนี่แหละคือสิ่งที่นักวิจารณ์มืออาชีพเขามักจะใช้คำว่าความสดใหม่เลยก็ตามผมยกตัวอย่างหนึ่งที่ขยายความแล้วมันทำดีแล้วมันถูกใจทั้งนักวิจารณ์ด้วยทั้งคนดูด้วยในแง่ของการเป็นนักวิจารณ์มืออาชีพหรือว่านักดูหนังแบบระดับออสการ์อะไรประมาณนั้นนะครับก็คือเนี่ยการดัดแปลงการขยายความตีความและทำได้ยอดเยี่ยมอย่างเช่นในกรณีการขยายความจากซีรีส์ The Last of Us ใน EP 3บิลกับแฟรงค์นะครับนี่คือสิ่งที่ทำไม่ได้บ่อยๆผมต้องกล้าพูดอย่างนี้ว่าทำไม่ได้บ่อยในการตีความการหยิบเอาแค่บทพูดไดอะล็อกตัวละครหรือว่าแค่โน้ตกระดาษที่มันพูดถึงตัวละครอยู่ในเกมแล้วมาดัดแปลงเพิ่มเติมเสริมเข้าไปแล้วก็พูดถึงคู่เกย์บิลกับแฟรงค์วันนั้นดูไม่ประดักประเดิดดูเวิร์กซะด้วยซ้ำดูสวยงามในโลกล่มสลายแต่พูดถึงว่าผมก็พูดอย่างนี้ดีกว่าว่ามันไม่ใช่กรณีเคสที่มันจะต้องทำอย่างนี้บ่อยๆมันเป็นของดีอยู่เหมือนกันซึ่งมันไม่ได้ทำง่ายๆผมว่ามันต้องมีความละเอียดละออในการทำซึ่งมันถูกใจนักวิจารณ์ไหมก็ถูกใจคนดูด้วยนะครับก็ไม่ต้องมาเบลมว่าเอ้ยอันนี้ก็ของเก่ามาทำอะไรขนาดนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมยกตัวอย่างว่าถ้าถูกใจนักวิจารณ์มันก็จะเป็นเคสนี้แต่เคสนี้มันก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆมันก็ไม่ได้ว่าคิดมาเสร็จปุ๊บทำเลยคิดอะไรใหม่ๆเสร็จปุ๊บทำเลยมันก็ไม่ใช่ว่าประสบความสำเร็จได้เรื่องง่ายๆมันต้องมีความละเอียดละออในการเล่าเรื่องมันต้องมีการคิดบทมาแล้วว่าเขาจะรับได้ไหมคนดูจะรับได้ไหมถ้าสุดโต่งไปคนดูเขาบางทีก็อาจจะไม่รับก็ได้แต่อันนี้คนดูเขารับได้เพราะเขาเห็นความสวยงามในโลกล่มสลายแล้วมันตีความด้วยแบบไม่จำเป็นต้องยัดเยียดอะไรมาขนาดนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่นักวิจารณ์ผมก็เห็นด้วยเสี้ยวนึงนะครับว่ามันไม่ได้สร้างสิ่งใหม่แต่ถามว่าสร้างสิ่งใหม่จริงๆมันก็ใช่ว่ามันจะเวิร์กเสมอไปอันนี้คือเคสที่มันเวิร์กไอ้เคสไม่เวิร์กเดี๋ยวผมจะไปยกตัวอย่างมันด้วย นั่นเองนะครับมาทีนี้เราวิพากษ์วิจารณ์กันต่อนะครับสำหรับบทความที่เขาโพสต์ขึ้นนะว่ามันไม่สร้างสิ่งใหม่จริงหรือพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับมันไม่สร้างสิ่งใหม่จริงหรือเนี่ยเห็นไหมผู้กำกับท่านเดิมมันถ้าบอกไม่สร้างสิ่งใหม่แล้วเราจะมีแคสติ้งนักแสดงทำไมเราจะมีให้นักแสดงมานั่งท่องบททำไมมึงก็เอาภาคไปเลยมึงก็แบบขยับปากลิปซิงค์ไปเลยแบบนั้นดีกว่าไหมนะครับจะมีนักแสดงทำไมจะมีการกำกับการแสดงทำไมในเมื่อถ้าจะบอกว่ารีมาสเตอร์คุณก็เอาของเก่ามาก็รีให้คนเอาหน้าไปแปะใส่เวอร์ชันแอนิเมชันเลยก็ได้อันนี้แหละนะครับที่ผมว่าถ้าบอกว่าไม่สร้างสรรค์สิ่งใหม่แล้วเขาจะสร้างนักแสดงมาทำไมเขาจะเอานักแสดงมาแคสติ้งเขาจะมีการกำกับการแสดงจะมีบทของภาพยนตร์ในเวอร์ชันคนแสดงทำไมมีการถ่ายโลเคชั่นจริงด้วยนะนะครับมันไม่ใช่แบบว่าเนี่ยมันไม่ได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่อะไรเลยขึ้นมานะแล้วเขาจะไปถ่ายสถานที่จริงทำไมสถานที่จริงเลยในการถ่ายทำลองไปดูเบื้องหลังมีให้เดอะซีนอะไรก็ได้นะครับเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำสถานที่จริงมีนักแสดงด้วยมีงานสร้างมีงานพร็อพเห็นไหมไอฉากนี้ไอฉากตอนที่กำลังฝึกฝนในการปราบมังกรกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ขับหรือน้องแอสติกนี่สู้กันอยู่ในอารีนาที่มันเหมือนเป็นเขาวงกตนะแล้วก็สู้ด้วยกันกับมังกรฝึกปราบมังกรเฮ้ยถ้ามันบอกรีมาสเตอร์แล้วเขาจะสร้างอันนั้นขึ้นมาทำไมเขาไม่ใช้ CG 100% ไปเลยล่ะนะครับไม่ได้ใช้ถ้าจะบอกรีมาสเตอร์อันนี้ก็นั่นแหละว่านะครับถ้าบอกว่าไม่สร้างสรรค์อะไรใหม่ไม่ใช่ 100% มันจริงหรือที่มันไม่สร้างสรรค์อะไรใหม่ประมาณนั้นนั่นเองครับหรือว่าแค่ CG มังกรไอ้เจ้าทุเรศหรือว่าเขี้ยวกุดนะเขาก็ยังเมคขึ้นมาใหม่แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าตัวนี้มันตัวเดียวกันไอ้ตัวนี้แม่งชัดเจนเลยนะครับว่าเขาเป็นเจ้าเขี้ยวกุดตัวเดียวกันเป็นตัวที่เราเคยประทับใจยังไงก็ยังประทับใจอย่างนั้นเพราะว่าเขาเคารพต้นฉบับไงขนาด CG มังกรยังต้องเขียนใหม่เลยไม่ได้ใช้ CG มังกรแบบ
ของตัวเดิมแม่งก็เอารูปเดิมนี่แหละเอารูปในเวอร์ชันแอนิเมชันมาแปะใส่ไม่ใช่มันมีความคมความลึกมันมีเรื่องเงาอะไรแสงเข้ามามันก็ต้องเขียน CG ใหม่กันอยู่แล้วจะบอกว่าไม่สร้างสรรค์ใหม่อันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับหรือว่าการเพิ่มลดฉากอะไรต่างๆหนังภาพยนตร์แม้มันไม่มีอะไรที่มันเล่าใหม่คือผมไปดูเสร็จปุ๊บมันไม่ได้เพิ่มเติมเนื้อหาใหม่แต่หนังมันก็ยาวขึ้นประมาณสัก20 นาที20-30 นาทีแสดงว่าเขาก็มีการขยายความฉากต่างๆคือมันเป็นเรื่องของไทมิ่งมันเป็นเรื่องเบสซิ่งของภาพยนตร์ในการวางจังหวะของเรื่องนะขนาดไม่มีอะไรใหม่มันยัง2 ชั่วโมงกว่าๆนิดๆเลยเวอร์ชันเดิมประมาณสักชั่วโมง30 ชั่วโมง40เลยนี่ขนาดไม่มีอะไรใหม่ถ้ามันมีอะไรใหม่ล่ะถ้ามันจะเพิ่มเติมจะไปเล่าเนื้อเรื่องเสริมของตัวละครนู้นตัวละครนี้ไอสัตว์ไม่หนังจะกลายเป็น3 ชั่วโมงแล้วมันกลายเป็นยืดจะกลายเป็นว่าภาพยนตร์มันเสียเพซซิ่งเสียจังหวะในไทมิ่งในการเล่าเรื่องนั้นคนดูแม่งจะบางทีจะไม่ชอบเอาก็ได้อันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเฮ้ยอันนี้คือเคารพต้นฉบับขนาดนี้แล้วเขายังเพิ่มเติมมา 30-40 นาทีถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อหาเดิมจะเป็นความประทับใจเดิมมันก็ตามถ้าเราไปเพิ่มเนื้อหาตรงนั้นหนังมันอาจจะเสียจังหวะของมันก็ได้บางทีมีการลดทอนฉากบางฉากออกซะด้วยนะครับขนาดนี้ก็ยังหนัง2 ชั่วโมงนิดๆเลยนะประมาณนี้นี่จะบอกว่าไม่สร้างสรรค์ใหม่ไม่ใช่ถ้าไม่สร้างสรรค์ใหม่ก็เอาของเดิมมาทำอันนี้เขาก็ต้องมีพร็อพมีการสร้างอะไรต่างๆอันนี้คือการไม่รู้ว่าเอาใจตัวเองไปหรือเปล่านะครับประมาณนั้นนี่ก็ตามนะจะบอกว่าไม่มีอะไรใหม่ก็คงไม่ใช่ไม่งั้นก็ไม่มีการกำกับการแสดงหรอกแม่งก็เอาเปิดเวอร์ชันแอนิเมชันแล้วก็คนแสดงตามไปเลยแบบนั้นเลยไหม นั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่เขาให้ผลผมเห็น1 คอมเมนต์นึงแล้วแบบถูกใจจังเลยถูกใจนี่คือคิดเหมือนกันแล้วแบบเขาต้องการแค่นี้ว่ะในเวอร์ชันคนแสดงเขาก็ต้องการจินตนาการที่เขาเห็นในเวอร์ชันการ์ตูนแล้วทีนี้มาทำในเวอร์ชันคนแล้วมันจะเป็นยังไงวะมันเหมือนเป็นการตอบคำถามว่าหนังเรื่องนี้มีวัตถุดิบที่ดีที่ทำเป็นเวอร์ชันคนแสดงแล้วเขาอยากเห็นคนแสดงแล้วมันเป็นยังไงเพราะว่าคนแสดงจริงๆมันจับต้องได้นะครับมันจับต้องได้มันเห็นหรือว่าบางคนเขาไม่ดูการ์ตูนด้วยซ้ำไม่พูดถึงตรงนี้นะครับคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่ผมไม่ปิดชื่อแล้วกันเพราะว่าผมเห็นด้วยกับเขา ถ้าไม่เห็นด้วยไม่ใช่ว่าเชิงไม่เห็นด้วยหรอกแต่ถ้าแบบมีซัมติงนิดหน่อยนะครับมีซัมติงว่าจะกลายเป็นประเด็นดราม่าผมก็เดี๋ยวมาร์กชื่อไว้นะครับแต่นี้ไม่มาร์กชื่อเพราะว่าผมเห็นด้วยกับเขานะครับท่านนี้แล้วกันนะครับไม่พูดชื่อแล้วกันแต่พูดถึงเนื้อหาที่เขาพูดนะครับก็คอมเมนต์ที่ตอบกลับในเนื้อหาของต้นโพสต์ท่านอย่างว่าแล้วกันนะครับก็คือเนี่ยมาเราจะอ่านเลยนะครับเอาจริงนะครับสิ่งที่คนดูต้องการอาจจะไม่ใช่สิ่งใหม่ก็ได้แค่อยากเห็นว่าตัวละครในแอนิเมชันมาเป็นคนแสดงจริงแล้วมันจะเป็นยังไงแค่นั้นเลยนะครับเหมือนกับอนิเมะเรื่องหนึ่งในญี่ปุ่นแล้วโด่งดังมากๆแน่นอนว่าเวลาผ่านไปมันก็จะเริ่มมีคนคิดว่าถ้าตัวละครนั้นกลายมาเป็นคนจริงมันจะมีหน้าตาแบบไหนวะถูกเพราะว่าไอสิ่งที่เขาต้องการก็คือฟีลลิ่งที่บางทีอนิเมะบางเรื่องนี่มีความกดดันแบบนั้นแล้วถ้ามันจะมีฉากที่มันกดดันมีความเป็นเพรสเชอร์ซะหน่อยนะครับตัวละครมันต้องฝ่าความกดดันไปได้แล้วถ้าเป็นเวอร์ชันคนแสดงมันจะทำหน้าตายังไงเขาอยากดูแค่นั้นอันนี้ยกตัวอย่างนะครับแบบไหนนะมันจะดูเป็นยังไงในเมื่อมาในรูปแบบโลกแห่งชีวิตจริงที่น่าจะจับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วพอมีคนเอาไปสร้างเป็นฉบับคนแสดงที่แทบไม่ได้มีการดัดแปลงอะไรเลยเอามาแบบดุ้นแค่เปลี่ยนคนจริงๆเข้ามาแสดงกับฉากบ้านเรือนที่เป็นสิ่งที่มันจับต้องได้นะครับเพราะเอาไปฉายแล้วทุกอย่างมันออกมาเหมือนต้นฉบับเพียงแค่เปลี่ยนจากตัวละครการ์ตูนมาเป็นคนจริงๆรายได้มันก็ไม่หายไปอันนี้ต้องพูดถึงนะครับเพราะมันมีฐานคนดูที่มันพร้อมดูอยู่แล้วถูกทุกอย่างพี่นั่นเองนะครับนั่นเองนะซึ่งเขาอยากเห็นแค่นี้เขาอยากเห็นว่าถ้าตัวการ์ตูนถ้าตัวการ์ตูนในจินตนาการของเขากลายเป็นตัวละครที่มันเป็นคนจริงๆมันจะแสดงสีหน้าท่าทางยังไงเพราะว่าเขายังประทับใจในบทเดิมถ้าว่ามีการเสริมเนื้อหาเข้าไปมันก็ยิ่งจะดีกว่าไหมนะครับแต่ทีนี้เขาก็
ยังคงความเป็นออริจินอลเดิมเขาก็อยากเห็นแค่นั้นคือเห็นแค่หน้าตาตัวละครเวลามันแสดงสีหน้าท่าทางหรือว่ามันแสดงแอคชั่นออกมาที่มันเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้บางทีเขาก็ต้องการแค่นั้นแหละไม่อาจจะต้องการตีความใหม่ซะจนเวอร์วังจนคนไม่สามารถจับต้องตัวละครนั้นหรือว่าเปลี่ยนคาแรคเตอร์ตัวละครนั้นไปได้บางทีเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะนะครับประมาณนั้นนี่ก็ตามนะเพราะมันมีฐานคนดูที่พร้อมที่จะดูหนังเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับจริงการที่เอาหยิบ adaptation มันจะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันนะครับหรือว่าเกมอะไรต่างๆมาเพราะมันมีคนที่เขาชอบอยู่แล้วแล้วมันมีศักยภาพที่จะเป็นภาพยนตร์นั้นอยู่แล้วถ้าไปสร้างเป็นหนังมันจะเป็นยังไงวะนี่คือสิ่งที่เขาตั้งคำถามนะครับนี่แหละว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะเห็นในเวอร์ชันคนแสดงแค่เขาอยากเห็นแค่นั้นถ้ามันทำออกมาได้ดีเขาก็ยอมรับในตรงนั้นถ้ามันทำออกมาได้ดีเขาก็ไม่ดูเขาก็เอาไปกดด่านะ นะครับนี่คือสิ่งที่ตอบแทนผมมากเลยว่าเนี่ยพี่เขาชัดเจนเลยนะครับว่าเขาอยากเห็นเวอร์ชันคนแสดงเพราะเขาอยากได้ความประทับใจที่มันอยู่ในเวอร์ชันอนิเมะมาเป็นเวอร์ชันคนแสดงเขาอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงก็เห็นว่าความประทับใจเป็นไงถ้าเสริมเนื้อเรื่องเสริมเข้าไปแล้วมันดีขึ้นก็ยิ่งดีกว่าไม่ใช่เหรอแต่ไม่ใช่ว่าบิดตัวละครบิดคาแรคเตอร์ไปเพิ่มเติมความเป็นผู้กำกับไปเติมลายเส้นของตัวเองเข้าไปจนแบบตัวละครคาแรคเตอร์มันไม่ใช่ของตัวเองไอ้แบบนั้นมันน่าจะโดนด่าเสียวัตถุดิบด้วยซ้ำนะครับนี่ผมก็ประมาณว่าสรุปรวมในว่าทำไมมันต้องรีเมควะเพราะศักยภาพและวัตถุดิบพอจะเป็นไลฟ์แอคชั่นได้อย่างเช่นเนี่ยฮาดูเทนยูดากอนมีคนไหมมีมังกรไหมมังกรไม่มีความแฟนตาซีอยู่แล้วแต่นี้วัตถุดิบมันก็ดีอยู่แล้วไม่เมื่อศักยภาพเอาคนมาแสดงคืออย่างน้อยเขาก็ต้องคิดมาดีระดับหนึ่งนะครับว่าไม่ใช่ว่าอยู่เฉยเฮ้ยทำคนเวอร์ชันคนแสดงเลยยากแม่งจะยากขนาดไหนแม่งจะโคตรปัญหายากขนาดไหนมึงก็ต้องทำเป็นเวอร์ชันคนแสดงไม่ใช่ผมว่ามันก็ต้องมีการทดลองระดับหนึ่งแหละว่าถ้าทำเป็นเวอร์ชันคนแสดงจริงๆมันจะไปรอดไหมถ้าเป็นตัวละครที่แบบว่าแฟนตาซีเลยเป็นตัวละครแบบเฟอร์รี่ก็คือเป็นรูปลักษณ์เป็นคนที่สามารถพูดได้แต่ไปอยู่ในรูปลักษณ์ของสัตว์ไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควายอะไรประมาณนั้นมันจะเป็นการใส่CG 100%แล้วมันจะเปลืองงบไปหรือเปล่าโดยที่เนื้อหามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนี่คือการยกตัวอย่างนะครับว่าศักยภาพบางอย่างก็ไม่ได้วัตถุดิบในที่นี้ก็คือแมสเสจของภาพยนตร์ซึ่งภาพฮาทูเทนในเวอร์ชั่นคนแสดงมันก็ยังคงแมสเสจมันยังมีวัตถุดิบที่ดีการก้าวข้ามเรื่องของการยอมรับในตัวของลูกชายที่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นคนที่ฆ่ามังกรแต่พ่อก็ยอมรับพ่อก็ภูมิใจในตัวลูกมันก็ยังมีในหนังเว้ยมันไม่ได้เรื่องแมสเสจใหม่ๆก็ตามหรือว่าตัวละครน้องแอสติงก็ไม่ได้มาเปลี่ยนเป็นตัวละครแบบไม่ใช่ตัวละครผิวขาวสาวไวกิ้งแบบนั้นเขาก็ไม่ได้มาเรียกร้องความเท่าเทียมเรื่องของผิวสีฉันจะเรียกร้องความเท่าเทียมเรื่องผิวสีไม่ใช่มันก็ยังคงเนื้อหาของหัวใจของตัวละครน้องนั้นไว้อยู่นั่นเองนะครับคือศักยภาพและวัตถุดิบมันทำออกมาดีมันถึงจะสุกงอมไงไม่ใช่แบบว่าHow to Train Your Dragon ไม่ใช่ว่าHow to Train Your Dragonทำออกมาทุกปีแบบนั้นนั่นแหละผมถึงจะเบื่อทำมาเหมือนในเวอร์ชันทุกปีมีรีมาสเตอร์ทุกปีมีปรับนู่นปรับนี่ปรับหน่อยนะครับเอาออกมาทำทุกปี2010มา2012 2014 2016 18แล้วก็ตามทำมาทุกปีแบบนั้นน่าเบื่อแบบนั้นผมจะเห็นด้วยแต่ทีนี้มัน10 กว่าปีแล้วให้เขาได้ทำหน่อยแล้วเขาทำออกมาเคารพต้นฉบับมันก็ดีของมันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอนั่นเองนะครับทีนี้มาวรรคที่2นะครับว่าจินตนาการแน่นอนว่าเขาก็อยากเห็นเขาก็อยากเห็นว่าถ้าเป็นคนแสดงจริงที่มันเป็นเวอร์ชั่นเดิมที่มันเป็นแอนิเมชันเป็นอนิเมะมาก่อนอยากเห็นว่ามันจะทำยังไงแล้วมันทำออกมาได้ดีด้วยฮาดูเทนดราก้อนในการสร้างจินตนาการเขายังประทับใจเหมือนเดิมหรือว่าใครที่ไม่เคยดูพอมาดูก็น่าจะประทับใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่มันเฟิร์สอิมเพรสชั่นสำหรับเขานะตลอดก็คือตลาดการเข้าถึงของคนดูด้วยบางท่านแค่พูดถึงว่าเป็นการ์ตูนเขาไม่ดูเลยนะถ้าจะพูดโอ้บทดีขนาดนั้นเนื้อหาดีนะคาแรคเตอร์ดีไซน์อะไรดีเป็นเวอร์ซิตติ้งที่โอ้โหมีศักยภาพเป็นภาพยนตร์ได้แต่มันติดอยู่ที่ว่ามันเป็นการ์ตูนว้าวบางคนเขาไม่ดูการ์ตูนซะด้วยซ้ำมันก็เลยเป็นการขยายถึงตลาดของคนดูเป็นการขยายตลาดว่าเฮ้ยคุณรู้จัก How to Train Your Dragon ไหมมาเป็นเวอร์ชันคนแสดงแล้วถ้าคนแสดงบางคนก็ดูก็ได้ไม่ใช่แบบว่าบางคนจริงๆบางคนเป็นเวอร์ชันการ์ตูนปุ๊บการ์ตูนมันก็ต้องสำหรับเด็กดูซึ่งพอปัจจุบันอาจจะคิดแบบนั้นไม่ได้แล้วแต่ก็ยังมี
กลุ่มคนตลาดที่แบบเป็นการ์ตูนปุ๊บไม่ดูมันก็เป็นแค่การ์ตูนอะแต่พอมาเป็นเวอร์ชันคนแสดงเขาไปดูกันด้วยนี่คือการขยายตลาดไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยคุณสร้างมาเหมือนกันแล้วคุณก็ไปกลับไปดูเวอร์ชันเก่าสิอย่าไปพูดอย่างนั้นนะครับคือมันการตลาดการเข้าถึงของคนดูในเวอร์ชันคนแสดงผมว่ามันมีง่ายกว่าแล้วมันแมสกว่าด้วยเพราะบางคนเขาไม่ดูการ์ตูนจริงๆนะครับและมีฐานแฟนคลับที่ชัดเจนเห็นไหมเขามีแบบสวนสนุกดีมเวิร์อะไรดีมเวิร์ของเขาอ่ะผมไปดูสัมภาษณ์ของนักแสดงคนที่เป็นฮีคับแล้วก็น้องแอสติกเนี่ยเขามีขายมือชุดเรื่องเมชนได้ขายของสวนสนุกอะไรก็ตามมันมีฐานแฟนคลับที่ชอบอยู่แล้วมันก็สร้างรายได้ขึ้นมาไม่ใช่แบบว่าถ้าจะไปแบบสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาโดยที่คุณไม่มีฐานแฟนคลับแต่หนังของคุณแม่งดูยากชิบหายเลยแม่งกลายเป็นแบบว่าหนังที่ระดับแบบทุกคนนักวิจารณ์ชื่นชอบแต่คนดูธรรมดากูดูไม่รู้เรื่องมีเยอะหนังที่นักวิจารณ์ชอบแต่คนดูแม่งกูไม่แม้สำหรับกูดูไม่รู้เรื่องหรือว่ามันตีความใหม่ในสิ่งที่กูไม่รู้เรื่องก็มีหลายเรื่องที่มันไม่แมสอีกเหมือนกันนะครับฐานแฟนคลับก็เลยไม่ได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับและก็สิ่งที่ผมพูดคือในวรรคสุดท้ายก็คือมันดีอยู่แล้วมันไม่และสิ่งที่มันทำในเวอร์ชันนี้ในเวอร์ชันคนแสดงมันก็ไม่ง่ายที่เขาจะทำให้มันประทับใจอยู่เช่นเคยนี่แหละนะครับว่าทำไมเขาต้องรีเมคมันมีศักยภาพและวัตถุดิบที่มันพอที่จะเป็นไลฟ์ชาได้มันสามารถต่อยอดได้แล้วเขาก็ทำเคารพต้นฉบับแล้วยังสร้างความประทับใจอย่างเช่นเคยผมกล้าพูดอย่างนี้ว่ามันเช่นเคยเพราะว่าผมดูในเวอร์ชันเก่ามาแล้วผมก็หลงลืมบ้างพอไปดูในเวอร์ชันนี้แล้วก็เวอร์ชันคนแสดงแล้วผมก็กลับมาย้อนดูในเวอร์ชันแอนิเมชันมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันก็ยังประทับใจเช่นเคยนะครับประมาณนั้นเองก็ตามนะนี่คือผมพยายามที่จะขมวดปมหรือว่าอยากแสดงความเห็นนะครับว่ามันทำไมต้องรีเมคนี่แหละนะครับว่าเขาจะเห็นแค่จินตนาการตัวละครของเขาที่เขาชอบการมาเป็นคนจริงๆมันจะเป็นยังไงมันจับต้องได้มันเห็นคนจริงๆกับฉากอะไรต่างๆที่มันเหมือนเสมือนจริงได้นะครับมาทีนี้ว่าต่อไปนะครับนี่แหละคือสิ่งที่เขา play safe คำว่า play safe คือทำดีเสมอตัวถ้าทำแบบเพิ่มเติมเนื้อหาเข้าไปคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ก็เลยต้องการเป็น play safe เราจะได้ยินคำนี้บ่อยในฝั่งของนักวิจารณ์หรือว่าคนที่ดูหนังหรือว่าผมก็เคยพูดถึงว่า play safe อยู่เหมือนกันในการรีวิวภาพยนตร์อะไรต่างๆก็คือทำดีเสมอตัวนั่นเองครับ play safe ของมันดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้มั้งของมันดีอยู่แล้วนะครับไม่เปลี่ยนก็ดีได้มันก็คือทำดีเสมอตัวนะครับผิดกับ Surprise, motherfucker. ผิดกับนะครับทำใหม่นิวเลยนี่คือไอเดียใหม่ความสดใหม่ของวงการฮอลลีวูดของไม่ดีถ้าคุณทำมาใหม่ของไม่ดีเปลี่ยนยังไงมันก็ไม่ดีใช่ไหมก็ไม่ได้ถูก100%หรอกแต่พูดถึงว่าถ้าของมันดีของมันดีอยู่แล้วบางทีก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ก็คือคุณใช้ของเดิมแล้วมันดีอยู่แล้วผิดกับของใหม่ที่มันไม่ดีคุณสร้างมาใหม่แล้วมันไม่เวิร์กจะเปลี่ยนยังไงจะเหลายังไงจะรับคมมันยังไงมันก็ยังไม่ดีอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมล่ะนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่แมสเสจและปุ่นพูดถึงถ้าของมันไม่ดีเปลี่ยนยังไงมันก็ไม่ดีนะครับอย่างเช่นคนที่เขาไม่รักเราจะทำยังไงเขาก็ไม่รักเราอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมโอ้โหแม่มาสะซึ้งในเรื่องแบบนั้นเลย นั่นเองนะครับประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เราพูดถึงว่า play safe มันก็ยังเท่าทุนก็ยังโอเควะแต่มันไม่ใช่แบบว่าถ้าของไม่ดีเปลี่ยนยังไงก็ไม่ดีนะครับทีนี้เรามาพูดถึงว่ายกตัวอย่างนะครับสำหรับภาพยนตร์ที่เคารพต้นฉบับในเวอร์ชั่นค่ายหนูผีแล้วกัน ค่ายดิสนีย์นะครับที่ทำทั้งตามต้นฉบับด้วยแล้วก็มีในการตีความใหม่แล้วออกมาเวิร์กทั้งคู่ก็คือ2เรื่องนี้แล้วกันก็คือผมยกตัวอย่างบ่อยๆสำหรับ Beauty and the Beast เวอร์ชัน Emma Watson เคารพต้นฉบับมีการเพิ่มเติมเนื้อหาเข้าไปหน่อยนะครับถึงแม้ว่ามันไม่ใหม่แต่ถ้าทำตามต้นฉบับมันก็ดีไม่ใช่เหรอแล้วแบบ Beauty and the Beast ได้รายได้ตั้งพันล้านคนก็ชอบเพราะว่าเขาอยากเห็นจินตนาการจริงๆว่าเป็นคนแสดงเป็นไงและได้เอมม่าวัตสันนะน้องเฮอร์ไมโอนี่เลยนะเนี่ยเข้ามาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับผมเข้ามาในเวอร์ชัน Beauty and the Beast นะครับหรือว่ามาลาฟิเซนต์ได้รายได้ด้วยนะมีน้อง
เนี่ยแอลเฟนนิงด้วยสวยเลยนะครับคือการตีความมาเลฟิเซนต์มาเล่าเรื่องในฝั่งของตัวร้ายในเจ้าหญิงนิทราออโรราแล้วกันนะครับที่เอามาเล่าตัวร้ายเป็นแม่ทุนหัวเป็นฝั่งตัวร้ายได้แองเจลิน่าโจลี่มาด้วยนักแสดงคุณภาพอย่างนี้การตีความใหม่อย่างนี้ทำใหม่ตีความใหม่มันก็ดีนี่คือการยกตัวอย่างว่าทำใหม่ออกมาก็ดีได้อยู่ที่ความละเอียดละอออยู่ที่ความใส่ใจเกี่ยวกับภาพยนตร์ว่าคุณอยากทำตรงนั้นแล้วคุณละเอียดละออกับมันหรือเปล่าไม่ใช่ว่าทำลวกๆแล้วมีไอเดียใหม่ที่ใส่เข้าไปแล้วมันไม่เข้ากับตัวหนังมันก็มีด้วยนะครับแต่มาลาฟิเซนต์ทำออกมาได้ดีผมก็ยอมรับว่ามาลาฟิเซนต์เป็นไอเดียใหม่ๆแล้วทำออกมาได้เวิร์กเลยนี่คือการยกตัวอย่างนะครับว่าทำตามต้นฉบับก็ดีหรือว่าตีความใหม่และมีความละเอียดละออมีความตั้งใจทำมีการเขียนบทที่ดีมีการวางพล็อตเรื่องที่มันชัดเจนนะครับมันก็เลยทำให้มันเวิร์กแล้วกันสลับ2เรื่องนี้นะผมว่าเวิร์กทำรายได้ดีด้วยนะครับนี่หัวข้อต่อมาครับคือคำว่าสดใหม่ไอ้คำนี้แต่ผมจะบอกว่าหงุดหงิดก็หงุดหงิดนะเพราะว่าเราจะได้ยินคำว่าสดใหม่นี่คือไอ้สิ่งที่ทำใหม่ในวงการฮอลลีวูด นะครับคือเราได้ยินคำนี้บ่อยๆผมก็เลยตั้งข้อสังเกตกับคำนี้ว่าไอ้คำว่าสดใหม่นี่มันเหมือนหมายถึงมันถูกใจถูกจริตนักวิจารณ์อย่างเดียวไหมหรือเปล่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรากล้าพูดเราเวลาเราฟังรีวิวอะไรต่างๆหนังเรื่องนี้ขาดความสดใหม่ไม่ได้มีการสร้างสรรค์อะไรใหม่เกิดขึ้นนะถูกไหมใน How to Train Your Dragon นะใช่มันไม่ได้มีการเพิ่มฉากใหม่มันไม่ได้ว่าขยายความต้องไปเพิ่มเติมเนื้อหาอื่นๆที่นอกเหนือจากเรื่องเข้ามานะครับหรือผมตั้งข้อสังเกตในคำว่าสดใหม่ว่าแค่มันไม่มีในสิ่งที่นักวิจารณ์มันถูกจริตก็คือมันไม่ถูกจริตนักวิจารณ์มันก็เป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ด่าๆเรื่องนึงจะกลายเป็นว่าความไม่สดใหม่เนี่ยกลายเป็นเกราะป้องกันให้เขาเลยเหรอเป็นคำดูดีในการใช้ mindset ในการวัดระดับมาตรฐานในการสร้างรีวิวหรือว่านักรีวิวมืออาชีพหรือว่านักดูหนังมืออาชีพหรือว่าสร้างมาตรฐานตัวเองว่าเฮ้ยกูดูหนังออสการ์ขึ้นมา กูดูหนังระดับออสการ์มานะกูจะมาดูหนังเรื่องนี้กูต้องแตะมาตรฐานต้องมีบรรทัดฐานระดับแบบต้องหนังบทดีบทเยี่ยมต้องแตะระดับออสการ์ต้องแตะระดับหนังคุณภาพหนังเด็กฟิล์มต้องดูหนังเรื่องนี้เขาต้องตีความไม่ได้นี่คือหนังที่ดูยากผมผ่านในจุดนั้นมาแล้วนะครับแล้วทีนี้พอมาดูหนังบล็อกบัสเตอร์นี่โอ้ผมดูไม่ได้เลยนี่มันเป็นอะไรที่มันตื้นเขินมันไม่มีความลึกในส่วนของเนื้อหามันไม่มีเลเยอร์ที่ทำให้คนเนี่ยมีความคล้อยตามมันก็แค่หนังเอามาทำรายได้อย่างหนึ่งซึ่งคุณจะใช้ mindset นี้กับหนังบล็อกบัสเตอร์เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่นะคืออะไรเวลาเราจะรีวิวหนังหรือว่าผมไปดูหนังมาแล้วเริ่มมีรีวิวท่านผู้ชมได้ฟังผมก็จะพูดเสมอนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขยับไมค์หน่อยผมก็จะพูดประมาณเสมอนะครับว่าผมเป็นคนดูหนังธรรมดาท่านนึงก็เป็นคนที่ซื้อตัวหนังเข้าไปแล้วไปดูหนังมาแล้วก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่าผมมีความรู้สึกยังไงกับมันบ้างผมพยายามใช้คำนี้บ่อยๆเพราะผมไม่ใช่นักรีวิวมืออาชีพผมก็ชแนลเล็กๆยอดซับไม่เท่าไหร่เองแค่มาพูดถึงให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่าคุณคิดเห็นเหมือนกับผมไหมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันดีมันไม่ดีผมชอบผมไม่ชอบมันมีจุดที่มันว้าวมันมีจุดที่มันแย่นะครับว่าเรามาเหมือนมาคุยให้กันฟังนะมาแชร์ประสบการณ์เหมือนตอนเด็กตอนมัธยมตอนเด็กๆนะไปดูหนังเรื่องนั้นมาเป็นยังไงบ้างมันจะเป็นฟีลลิ่งอย่างนั้นมากกว่านะมากกว่าที่เราจะแบบว่าใส่ความเป็นใส่หัวโขนความเป็นอีโก้ใส่ความเป็นอีโก้ของตัวเองว่าผมดูหนังระดับออสการ์มาเนี่ยกูก็ต้องมีมาตรฐานที่มันสูงขนาดนั้นคำดูดี mindset ไอ้คำว่าสดใหม่กลายเป็นว่าผมตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นคำดูดีให้ตัวเองนี่ยกชูตัวเองขึ้นมาว่ากูนี่ดูหนังระดับนี้นะเนี่ยพอมาเจอหนังระดับบล็อกบัสเตอร์เราก็เลยสามารถที่จะดิสคัทสามารถที่ตัดคะแนนมันได้นี่พอไปดูฉากนี้แล้วมันเล่าง่ายเกินไปหนังเรื่องนี้มันดูง่ายเกินไปเราต้องตัดคะแนนออกเพราะว่าหนังมันเล่าง่ายผมไปดูหนังออสการ์มาหนังออสการ์เล่ายากกว่านี้มันมีความซับซ้อนในเนื้อเรื่องขนาดนั้นพอเถอะการที่จะเป็นนักรีวิวและสีสันการรีวิวผมชอบสีสันการรีวิวของต้นโพสต์ของท่านนี้มากเลยนะครับก็คือไอที่เป็นประเด็นดราม่าผมชอบลีลาการรีวิวของเขาแต่นี้สิ่งที่เราพูดมันพูดมากกว่าภาพยนตร์จริงถ้าเป็นหนังระดับออสการ์หนังที่มันต้องมีเมสเสจมีการคอเอามีการพูดถึงประเด็นเนื้อหาทางสังคมต่างๆมันก็ต้องเป็นระดับหนังเว้ยแต่ที่หนังบล็อกบัสเตอร์ทำเมื่อความบันเทิงเหมือนคุณ
อยากจะกินอาหารระดับมิชลินสตาร์น่ะแต่คุณเดินไปในร้านขายข้าวแกงเฉยๆไปสั่งอาหารตามสั่งผัดกะเพราอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบนั้นคุณจะอยากกินอาหารระดับแบบภัตตาคารหรูแต่คุณเดินเข้าไปที่ร้านอาหารตามสั่งมันจะได้แบบนั้นไหมล่ะแล้วคุณวิพากษ์วิจารณ์ว่าร้านอาหารตามสั่งแม่งแย่ว่ะแม่งก็คงไม่ใช่อ่ะมันก็ต้องดูหน้าบทหน้าหนังด้วยดูอย่างน้อยดูรอบด้านนะว่าถ้าจะเป็นนักวิจารณ์ที่มีไม่ใช่ผมจะมาวิจารณ์นักวิจารณ์อีกทีนึงผมอยากเห็นนักวิจารณ์นี่พูดถึงอธิบายความชอบไม่ชอบของตัวเองแล้วจนคนอื่นสามารถคล้อยตามได้แค่นั้นเองพอคือถ้าเราเป็นนักวิจารณ์เราสามารถพูดได้ว่าหนังเรื่องนี้เหมาะกับใครภาพยนตร์เรื่องนี้คนดูแบบนี้น่าจะชอบนะคนดูเรื่องนี้อาจจะไม่ชอบก็ได้สามารถแนะนำได้ถ้าเป็นเด็กไปดูจะมีรู้สึกไงถ้าผู้ใหญ่ไปดูจะเป็นยังไงถ้าคนที่เคยดูหนังสืบสวนสอบสวนมาไปดูหนังเรื่องนี้อาจจะชอบก็ได้ถ้าคนที่ชอบหนังรักแล้วไปดูหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ชอบก็ได้อาจจะมีความงูเง่าของตัวละครที่เพิ่มเติมขึ้นมานี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นว่าลีลาในการรีวิวหรือว่าลีลาในการพูดถึงว่าเฮ้ยเวลาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมันใช่เลยว่ะตามที่คุณบอกอ่ะผมอยากเห็นอย่างนี้มากกว่าที่แบบว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องที่ the best สำหรับผมมากเลยอยากให้ทุกคนไปดูเพราะว่าเป็นหนังที่ถูกจริตผมใช่เราพูดถึงปัจเจกบุคคลเราพูดถึงจริตของแต่ละคนอ่ะมันพูดถูกได้ถูกเสมอแต่ถ้าเราที่จะแนะนำคนที่จริตแบบนี้แล้วไปดูหนังเรื่องนี้ได้แล้วมันจะสนุกได้ผมว่ามันเหนือขั้นไปอีกกว่ามากกว่านักวิจารณ์ที่แบบใส่ mindset ระดับออสการ์เข้าไปไอ้คำว่า mindset ระดับออสการ์คือทำให้ตัวเองดูดีขึ้นว่ากูดูหนังมาเยอะนะกูเป็นนักวิจารณ์มานะเพราะจะกลายเป็นว่าตัวเองแสดงอีโก้ของตัวเองขึ้นมาแสดงอีโก้ของตัวเองก็คือเนี่ยกูดูหนังระดับนี้มาโอ้ยกับแค่หนังบล็อกบัสเตอร์ธรรมดาเนี่ยมันจะไปเทียบกับระดับออสการ์ได้ไงนะครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าไอ้ความสดใหม่นี่แหละมันเป็นคำข้ออ้างหรือว่าคำดูดีที่คนจะใช้ mindset ในการรีวิวหนังบางทีก็มองในมุมมองคุณดูธรรมดาก็ได้แต่เราสามารถจี้จุดได้ไหมว่าฉากนี้กูประทับใจฉากนี้แม่งแหวะว่ะนะครับแบบนั้นจะดีกว่าไหมผมก็ยังพูดถึงในมุมมองของผมในช่องของผมว่าผมก็เป็นคนดูหนังธรรมดาคนนึงไม่ใช่นักวิจารณ์มืออาชีพไม่ใช่เด็กเรียนฟรีอะไรก็ตามเป็นแค่คนซื้อตัวหนังแล้วไปดูแล้วมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่าเฮ้ยมันเวิร์กมันไม่เวิร์กยังไงก็ตามนะครับประมาณนี้นะครับโอ้โหอธิบายซะยืดยาวครับทีนี้เราลงมายกตัวอย่างสำหรับภาพยนตร์ที่มีการตีความใหม่เข้าโครงเรื่องเดิมเฮ้ยคุณก็ยังเข้าโครงมีการ adaptation จากแอนิเมชันด้วยนะจากแอนิเมชันเลยนะครับแต่ทีนี้มีการตีความใหม่มีการใส่เนื้อหาเข้าไปใหม่สมกับความสดใหม่หรือเปล่า ซึ่งเรื่องที่ผมพูดถึงมาในที่นี้ก็คือผมจะยกตัวอย่างประมาณ3เรื่องนะครับแต่ถ้าพูดถึงว่ามีการตีความใหม่ไหมใช่ตามที่พูดถึงนะครับแล้วก็เบสออนมาจากฐานเดิมก็คือทั้งแอนิเมชันหรือว่าทั้งเวอร์ชันการ์ตูนนะเรื่องแรกที่ผมจะพูดถึง มึงจะดัดเสียงนำพี่อะไรวะ เรื่องแรกที่ผมพูดถึงก็คือ Little Mermaid นั่นเองในเวอร์ชันน้องแอเรียลในเวอร์ชันคนแสดงจริงเข้าโครงเรื่องเดิมโอ้โหนี่คือการเคารพตัวฉบับอย่างน้อยก็เข้าโครงเรื่องเดิมว่ะมีไอตัวละครตัวเดิมตัวใหม่มีการเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆใหม่เข้าโครงเรื่องเดิมก็จะเป็นการที่เจ้าหญิงแอเรียลเนี่ยก็อยากจะรักกับเจ้าชายแล้วก็แลกเสียงกับเธอแลกเสียงกับเออร์ซูล่าที่จะขึ้นไปหาเจ้าชายนะครับเข้าโครงเรื่องเดิมแต่เพิ่มเติมคือความไม่ตรงปก นั่นเองนะครับคือการแคสติ้งแค่แคสติ้งน่ะคุณก็ยังไม่ได้ใจคนดูไปเลยแล้วนับภาษาอะไรคุณจะทำมาดัดแปลงมาทำในเวอร์ชั่นของคุณน่ะคือมันเข้าโครงเรื่องเดิมก็จริงสำหรับLittle Mermaid อันนี้แม้ว่าจะเป็นทั้งการมีเจ้าชายการมีแม่เจ้าชายการที่ตัวละครคือพล็อตหลักของเรื่องก็คือเนี่ยตัวละครแอเรียลนี่ยอมแลกเสียงของเธอเสียงไซเรนของเธอนี่แหละนะครับ เพื่อที่มีเท้าแล้วก็ขึ้นไปยังโลกมนุษย์แล้วก็ไปหาเจ้าชายถูกต้องนี่คือเข้าโครงเรื่องเดิมแต่เพิ่มเติมคือความไม่ตรงปกเพราะด้วยความการยัดตัวละครที่มีคาแรคเตอร์ดีไซน์ที่ชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็มาใส่ในคนผิวสีนั่นเองเนี่ยเห็นไหมถามว่ามีการดัดแปลงใหม่ไหมมันจะมีฉากที่มันดัดแปลงใหม่มีการเพิ่มเพลงใหม่มีเพลงแรปด้วยนะ
เพิ่มเพลงแรปเข้ามาใหม่ด้วยมีการดัดแปลงเนื้อหาใหม่ด้วยไอเนื้อหาใหม่เท่าที่ผมจำได้นะครับใน Little Mermaid ในเวอร์ชันน้องแอเรียลผิวสีนะก็คือตอนที่เออร์ซูล่าไปหาเจ้าชายแล้วทีนี้มันจะมีสร้อยคอตัวหนึ่งนะครับที่ถ้าในเวอร์ชันต้นฉบับในเวอร์ชันแอนิเมชันนี่มันจะมีนกฝั่งของน้องแอเรียลนี่ไปกวนไอเออร์ซูล่าแล้วก็ทำไอสร้อยคอนั้นแตกแล้วก็ไอสร้อยคอตอนนั้นที่มันบรรจุเสียงไซเรนของเธอแล้วก็กลับมาหาเสียงคืออันในสร้อยคอมันมีเสียงไซเรนแล้วไอตรงเสียงของเธอถึงได้กลับมาแต่ทีนี้พอมาในเวอร์ชันน้องแอเรียลคนแสดงอย่างนี้กลายเป็นการแย่งชิงผู้ชายกันเลยกลายเป็นว่าน้องแอเรียลแม่งไปกระชากสร้อยของเออร์ซูล่าออกมาแม่งกลายเป็นสายสู้นี่หว่า ไม่ใช่แบบว่ารอให้เจ้าเป็ดเนี่ยไปสู้แต่เป็นแอเรียลนี่แหละนะครับไปกระชากสร้อยมากับเออร์ซูล่าไปยุ้มหัวเลยกัน ซึ่งเป็นอะไรที่ตีความใหม่นี่คือการตีความใหม่โอ้กลายเป็นนักสู้ซะงั้นเลยแม่งดูกลายเป็นละครไทยที่ผ่านในฉากนั้นลองไปดูใน Disney Plus นะครับว่าผมพูดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเฉยๆจะเอามาบูลลี่ใช่กูบูลลี่ว่ะเพราะกูเสียตังค์ระดับนี้เพื่อที่จะฟังเสียงของเธอในเกมในเสียงของเธอสำหรับแอเรียลคนนี้นะเสียงดีไหมเสียงดีจริงแต่การแสดงได้ไม่ได้ไปดูเองนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ฉากสุดท้ายโดยเฉพาะฉากสุดท้ายปกติเจ้าชายจะเป็นคนที่ขี่เรือแล้วไปชนเออร์ซูล่าร่างยักษ์นะครับก็คือไปฆ่าตัวนั้นแต่ทีนี้พอมาเวอร์ชันน้องแอเรียลคนแสดงในตัวนี้คือการเปลี่ยนให้น้องแอเรียลนี่ขี่เรือทุลักทุเลไม่มีขาก็ยังขี่เรือได้นะครับแล้วก็ไปฆ่าไอตัวเออร์ซูล่าคุณเปลี่ยนพล็อตหลักคุณเปลี่ยนพล็อตที่จะทำให้เจ้าหญิงหรือว่าไอคนเงือกนี่ยอมรับในตัวเจ้าชายเพราะว่าไปช่วยเจ้าหญิงได้คุณไปเปลี่ยนพล็อตว่าเจ้าหญิงเป็นคนที่ฆ่าเออร์ซูล่าแล้วมึงจะมีจุดเชื่อมโยงให้มึงรักกันได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีการพิสูจน์ใจกันนี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงเนื้อหานะครับก็คือเข้าโครงเรื่องเดิมก็แฮปปี้เอนดิ้งเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความไม่ตรงปกพุ่งกลับออกมาตอนที่สัมภาษณ์ตอนนู้นสัมภาษณ์ว่าผมร้องไห้เลยนะในเมื่อได้ยินเสียงแอเรียลของคนนี้ใช่เป็นผมก็ไม่อยากเชื่อสายตาว่าเธอร้องเพลงได้เพราะแต่การแสดงเธอได้ไหมล่ะอย่าว่าภาพจำเลยคาแรคเตอร์ดีไซน์อย่างแอเรียลนี่ผมแดงตาฟ้าอย่างนี้มันชัดเจนอยู่แล้วคุณไปเอากูไม่อยากพูดอีกรอบนึงเลยคุณมาเอาคนแอฟริกันอเมริกันมาเล่นในบทนี้ถามว่าถ้าคุณไม่โวกแล้วคุณจะทำไปเพื่ออะไรนั่นเองนะครับแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งที่โอ้โหสดร้อนๆเลยนะครับแล้วก็เจ๊งไม่เป็นท่าพูดถึง Little Mermaid ก่อนถามว่าได้กำไรไหมได้กำไรนะยอมรับมาได้กำไรนะครับแต่ก็ไม่มากไม่มาจนทำให้แบบหลายคนก็น่าผิดหวังเหมือนกันประมาณ500กว่าล้านนะในทุนสร้างประมาณ250ล้านนะได้กำไรอยู่ประมาณ100ล้านแต่ก็ไม่ได้ถล่มทลายถ้าทำให้มันตรงตามต้นฉบับมันน่าจะถล่มทลายมากกว่านี้มั้งนี่การตั้งข้อสังเกตอีกเวอร์ชันหนึ่งล่ะสำหรับน้องสโนไวท์เขาคงเรื่องเดิมเพิ่มเติมคือความมันหน้า จริงไหมล่ะนี่คือการดัดแปลงนี่การเพิ่มเติมเนื้อหาใหม่เข้ามาเจ้าชายก็ไม่มีเวอร์ชันน้องเลเชลแหละเจ้าชายก็ไม่มีเอาโจรป่าเข้ามาไอโจนาธานนะครับไม่มีกลายเป็นน้องนักสู้แล้วก็เป็นน้องที่จำชื่อคนได้ฉันจำชื่อเจ้าได้นะกระหม่อมก็จำได้ไอตอนสุดท้ายเรื่องนะที่มันมายืนจะมาประชันหน้าต่อหน้าราชินีแล้วตอนที่ราชินีสั่งให้ทหารเนี่ยคุมตัวน้องสโนไวท์นี่กลายแบบว่าฉันจำเธอได้หมดเลยเนี่ยฉันจำราษฎรทุกคนได้กระหม่อมก็จำได้กลายเป็นว่าพลังในการความจำซะงั้นแหมคุณดื่มแบรนด์ทุกวันคุณสามารถจำได้หรือเปล่า นั่นเองนะครับเข้าโครงเรื่องเดิมเพิ่มเติมความมันหน้าอันนี้คือสิ่งที่มันพังตั้งแต่คะแนนวิจารณ์แล้วพังตั้งแต่ไอคะแนนวิจารณ์ไม่หรอกมันอันนั้นมันโยเลก็คือตามกระแสไปว่าคนไม่ชอบแต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือเพิ่มความมั่นหน้าคือนั่นแหละว่านักแสดงเรื่องนี้มีผลต่อภาพยนตร์เรื่องนี้พอสมควรมีทั้งการเลื่อนแล้วเลื่อนอีกมีทั้งการใส่ความหลากหลายทั้ง7เข้าไปมีการเพิ่มเติมคนแคระ CG เข้าไปนี่คือสิ่งที่บอกแล้วว่ามีการดัดแปลงจริงๆมีการเพิ่มเติมเนื้อหาตีความใหม่ซะด้วยซ้ำสโนไวท์เธอผิวขาวดุดดาวหิมะไม่ใช่แล้วกลายเป็นแบบว่าเธอนี่เกิดมาท่ามกลางพายุหิมะสโนแล้วไม่ไว้แล้วใช่ไหมนี่ นี่การตีความใหม่ชอบไหมล่ะความสดใหม่ในการตีความใหม่
ก็จะเป็นในสภาพอย่างนี้ไงอันนี้คือการยกตัวอย่างว่ามันไม่เวิร์กคือการตีความใหม่การใส่เนื้อหาใหม่แล้วเข้าไปมันไม่ใช่ว่าดาบสองคมเหมือนกันนะมันเป็นดาบที่ว่าถ้าคุณทำไม่เนียนทำให้มันไม่ make sense ทำให้แบบว่ามันไม่เคารพต้นฉบับเอาง่ายๆมันไม่เคารพต้นฉบับตั้งแต่แคสติ้งแล้วตั้งแต่น้องเงือกถ้าคุณเคารพต้นฉบับคุณได้ใจคุณจะซื้อใจคนคุณจะซื้อใจคนว่าคุณดัดแปลงในเวอร์ชันนี้แค่แคสติ้งมันก็น่าจะโดนไปแล้วมั้งแคสติ้งก็คือนั่นแหละนักแสดงหลักว่าเอามาเป็นตัวละครตัวนี้เอามาเป็นตัวหลักของเรื่องแล้วเอามาเป็นตัวหลักของเรื่องแล้วคุณยังซื้อใจเขาไม่ได้แล้วใครเขาจะอยากดูและซ้ำร้ายด้วยว่าเข้าโครงเรื่องเดิมเพิ่มเติมคือฉากที่มันเพิ่มเข้ามาความไม่ตรงปกเพิ่มความมั่นหน้าเข้ามาน้องเรเชลก็วีรกรรมของเธอเห็นไหมก็พอตัวหรือมันก็เลยทำให้หนังไม่ประสบความสำเร็จมันต้องพูดว่าไม่ประสบความสำเร็จแล้วกันไม่ใช่ว่ามันเจ๊งนะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าโอ้ยเขาขายของลิขสิทธิ์ของดิสนีย์ขายได้เยอะทำดิสนีย์แลนด์อะไรต่างๆมันไม่เจ๊งหรอกใช่แต่มันไม่ประสบความสำเร็จในแง่ของภาพยนตร์เสียดายไหมล่ะนวรรณกรรมอะไรนะว่านวนิยายคลาสสิกนะครับในเวอร์ชันคลาสสิกที่แค่สโนไวท์อยากตามหารักแท้ที่เป็นเจ้าชายกลายมาเป็นน้องนักสู้ทวงบัลลังก์คืนนั่นเองนะครับว่าเสียดายไหมล่ะจากที่หนังมีศักยภาพที่จะทำรายได้เกิน600 ล้านกลายเป็นแบบว่าไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเสียดายไหมล่ะดีซีหรือว่าเขาไม่เสียดายกูก็ยังจะทำต่อไปเรื่อยๆก็แล้วแต่นะถ้าคุณขายบริษัทให้บริษัทอื่นนะสุดท้ายเราก็อยู่ในโลกทุนนิยมอะไรที่มันสร้างกำไรก็แสดงว่าคนชอบเยอะถ้าคุณสร้างอย่างเดิมแบบเดิมซ้ำไปเรื่อยจนคนเบื่อเหมือนมาเวลในยุคปี2 ปีที่มันผ่านมาคนเขาก็เริ่มเอียนกับมันแล้วก็คือคุณสร้างสิ่งเดิมคุณสร้างเรื่องเดิมเพิ่มเติมก็คือเรื่องของ DEI เข้าไป นั่นแหละนะครับว่าตีความใหม่บางทีมันต้องมีคอไอเดียหรือว่ามันต้องมีสิ่งที่คุณพยายามที่จะนำเสนอสู่สายตาคนแล้วมันแมสสำหรับคนดูหรือเปล่าไม่ใช่แบบว่าเพิ่มเติมความมันนามันโหนกเข้าไปแบบนี้หรือว่าสโนว์ไม่ไว้แบบนี้เข้าไปคนเขาจะดูหรือเปล่านั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นตำนานการสร้างตำนานการ adaptation ที่ต้องบอกว่าชัดเจนนะครับสดใหม่จริงๆ เพราะไม่มีอะไรแทบจะเหมือนกับแทบจะเหมือนเลยว่าคล้ายคลึงกับต้นฉบับเลยก็คือเวอร์ชัน Dragon Ball Evolution ตำนานความสดใหม่ สดใหม่ไหมล่ะตำนานการตีความใหม่แล้วกันนะครับที่ไร้เขาโครงเดิมก็เอามาแค่ชื่อซุนโกคูเอามาผู้เฒ่าเต่าจีจี้บูมานอกนั้นมีอะไรเหมือนเดิมไหมไม่จากการ์ตูนต่อสู้การตามหาลูกดราก้อนบอลทั้ง7 ลูกนะครับแล้วก็มาขอพรกับเจ้ามังกรนะครับนั่นเองขอพรอะไรก็ได้เจ้ามังกรกลายมาเป็นหนุ่มพลังขึ้นเต่าหนุ่มไฮสคูลสุดโดนบูลลี่ เพื่อเธอหรือว่าเพื่อกีสนั่นเอง ที่ผมพูดอย่างนี้คือในเนื้อหาของหนังDragon Ball Evolutionมียูทูบเบอร์หลายๆท่านที่ผมติดตามอยู่แล้วเขาก็นั่นแหละนะครับว่าเขาให้การตีความในDragon Ballสุดยอดการ์ตูนโชเน็นอาจารย์โทริยาม่านะครับที่สร้างมาเพื่อเป็นการ์ตูนต่อสู้กับสำหรับซุนโกคูที่เน้นการต่อสู้ความเป็นความซื่อสัตย์ความบ้องตื้อของเขานะครับความที่แบบหัวทึบหน่อยอาจจะไม่ได้มีเรื่องประเด็นเรื่องความรักอะไรก็ตามแต่เป็นการ์ตูนต่อสู้เป็นโชเน็นสายต่อสู้เลยทีนี้ไปขอพรลูกแก้วทั้ง7ลูกแก้วมังกรทั้ง7ก็คือดราก้อนบอลนั่นแหละนะครับที่จะขอพรชุบชีวิตใครก็ได้จากตรงนั้นมามึงกลายเป็นแบบว่าเด็กไฮสคูลพลังขึ้นเต่าผมก็คงไม่ต้องสาธยายมั้งนะครับว่ามันห่วยแตกขนาดไหนแต่ถ้าใครเป็นแฟนดราก้อนบอลแทบจะสาบส่งเลยเพราะว่าทั้งผู้กำกับทั้งโปรดิวเซอร์ทั้งผู้ไม่ใช่ผู้กำกับเดอะวันทั้งโปรดิวเซอร์อะไรก็ตามหรือว่านักเขียนบทเขาไม่เคยดูดราก้อนบอลมาก่อนแล้วเขาจะเข้าใจถึงว่าดราก้อนบอลมันคืออะไรมันไม่ใช่แค่เด็กไฮสคูลชอบผู้หญิงคนนั้นแล้วมาปล่อยพลังขึ้นเต่าโชว์หญิงมันไม่ใช่นี่คือสิ่งที่ผิดพลาดสุดมหันต์ในการดัดแปลงถามว่าใหม่ไม่ใหม่ตีความใหม่ทุกอย่างกลายเป็นเด็กไฮสคูลเวอร์ชันคนแสดงเราก็ตื่นเต้นนะครับว่ามันเป็นเวอร์ชันคนแสดงแต่แน่นอนว่าการดัดแปลงต่างๆคุณไม่เคารพต้นฉบับเลยคุณไม่เคารพแม้กระทั่งตัวละครหรือว่าคาแรคเตอร์ที่คุณใส่เข้ามาการมาเป็นเด็กไฮสคูลไม่อยากปล่อยพลังเพราะว่าถ้าปล่อยพลังมันจะเกิดปัญหาก็ปล่อยมาสักหน่อยก็ได้มั้งนะครับให้มันมีฉากแอคชั่นให้มันตื่นตาตะการใจหน่อยไม่ใช่แบบว่าเป็นเด็กแค่มีพลังขึ้นเต่าซุนโกคู
แค่นั้นเองก็ตามโอ้นี่คือสิ่งที่น่าเสียดายเป็นแล้วก็มีอยู่ภาคเดียวด้วยมั้งสุดท้ายไม่สร้างภาคต่อมึงจะสร้างมาทำไมในเมื่อแค่ภาคแรกมันยังทำได้ขนาดนี้คือตำนานนะครับการตำนานความที่ตีความใหม่เข้ามาจากการ์ตูนโชเนนสายหลักกลายมาเป็นเด็กไฮสคูลมาโรงเรียนไฮสคูลขนเพิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้น นั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ผมว่าตีความใหม่ก็ใช่ว่าจะดีตีความใหม่มันมีแต่สิ่งที่แบบว่าความตื่นเต้นสร้างสรรค์กับสิ่งใหม่สิ่งที่เราไปตื่นเต้นในโรงภาพยนตร์แล้วทำได้แค่นี้อย่าทำเลยดีกว่าสำหรับผมนะนั่นเองนะครับประมาณนี้สิ่งที่ผมจะพูดถึงของเดิมมันดีอยู่แล้วหรือว่าถ้าจะเพิ่มเติมเนื้อหาก็เอาทำให้มันกระชับหรือว่าทำให้มันไม่ประดักประเดิดหรือว่ามันไม่เวอร์วังซะจนแบบดึงเนื้อหาเดิมซะจนแบบขโมยเนื้อหาเดิมแล้วมันทำออกมาไม่ได้ดีไม่ได้เวิร์กนี่คือตัวอย่างของ Dragon Ball Evolution ที่สร้างออกมาแล้วคุณไม่เคารพต้นฉบับอย่างแรกไม่เคารพต้นฉบับอย่างที่สองตีความใหม่จนกูดูอะไรอยู่เนี่ยนั่นเองนะครับจากการ์ตูนโชเนนสุดคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งนะประมาณนั้นนะครับนี่มาทีนี้มาพูดบทสรุปของเรื่องนี้นะครับการดัดแปลงไปแอนิเมชันเป็นไลฟ์แอคชั่นผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่ว่ามันไม่สร้างสรรค์ใหม่มันมีทั้งการกำกับมุมกล้องที่ผมพูดมาอะไรก็ตามนะครับคนดูจะมองว่าเอ้ยมันซีนต่อซีนช็อตต่อช็อตมันแทบจะเหมือนกัน100%มันก็ทำง่ายนี่แค่เปิดแอนิเมชันมาแล้วคุณก็กำกับให้มันเหมือนกับในแอนิเมชันผมก็บอกว่ามันไม่ง่ายผู้สร้างและการที่ภาพยนตร์ฮาดูเทนยูดากอนกับมาฮาดูเทนนะครับว่าผู้สร้างความประทับใจเช่นเคยให้กับในเวอร์ชันคนแสดงผมมองว่าไม่ง่ายเพราะถ้าคุณยังถึงแม้ว่าคุณเคารพต้นฉบับแต่ถ้าคุณไม่มีความแนบเนียนคุณไม่ได้ใส่ใจในฉากต่างๆคุณไม่ได้ให้เนื้อหาหรือว่าอารมณ์หรือว่าทิศทางของในเวอร์ชันของแอนิเมชันแล้วมาใส่ในเวอร์ชันคนแสดงแล้วอารมณ์ทิศทางมันแตกต่างออกไปแบบนั้นมันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะแต่ How to Train Your Dragon ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาก็ยังคงเนื้อหาหัวใจแกนหลักของเรื่องไว้ได้อย่างครบถ้วนนะครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าจะบอกว่ามันเหมือนเกินไปมันก็ใช่ผมว่าเหมือนเกินไปแต่ถ้าเพิ่มเติมเนื้อหามาอย่างนี้แล้วมันจะดีกว่าเดิมไหมล่ะผมก็ไม่รู้ว่าไอเดียของผู้กำกับหรือว่าสิ่งที่เขาจะใส่เข้ามาเขาจะใส่อะไรเข้ามาในเมื่อหนังมัน2 ชั่วโมงกว่าอยู่แล้วของเดิมมันประมาณ1 ชั่วโมง 40อันนั้นแล้วอุตสาห์ยืดซีนเข้ามาสิ่งนี้คุณจะใส่อะไรเข้าไปอย่างเดิมอีกหรือเปล่าจะใส่เข้าไปแล้วกลายเป็นหนัง2 ชั่วโมงครึ่งแล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่าถ้าคุณยังมาเล่าเนื้อหาเดิมแล้วเพิ่มเติมคือความน่าเบื่อเพิ่มขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการสร้างความประทับใจมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมาดูคะแนนในฝั่งของ Rotten Tomato หน่อยโอเคเห็นไหมนะครับมาเนี่ยคะแนนฝั่งนักวิจารณ์ก็อยู่ในเกณฑ์ดีโอเค 77% อยู่ถือว่าโอเคไปวัดไปวาได้นะครับในฝั่งคนดูเขาก็ชอบแบบเดิมนะครับจะบอกว่าถ้าคนดูนักวิจารณ์ยังอวยอย่างสิ่งนี้กลายเป็นการเปิดประตูสู่นรกถูกในแง่นักวิจารณ์ถูกในแง่คนที่ออกมาคอเอาว่าเฮ้ยในทุนใหญ่มึงจะเกินไปแล้วนะทำไมคุณต้องทำสิ่งเดิมออกมาแล้วคุณมาเป็นอย่างนั้นคุณทำไมคุณไม่สร้างสิ่งใหม่ถูกในแง่นักวิพากษ์วิจารณ์แต่ตลาดใหญ่ของเขาเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาต้องการในความบันเทิงเพราะคนดูหนังธรรมดาคนที่จะซื้อตั๋วเข้าไปปัจจุบันค่าตั๋วหนังไม่ได้ถูกนะแต่คนที่จะเสียเวลาเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินเข้าไปที่จะไปเสพอรรถรสที่เขาอยากได้เขาเสียขนาดนั้นแล้วแล้วเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการนี่คือผมว่าหนังก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วคือ9-1นั่นนะครับไม่ใช่ว่าไอเรื่องคำวิพากษ์วิจารณ์มันก็เป็นอีกหนึ่งความประสบความสำเร็จเหมือนกันแต่พูดถึงนะครับว่าคนที่เขามีตังค์ที่ซื้อตัวหนังเข้าไปดูในโรงแม่งก็ไม่มากพออยู่แล้วในยุคสมัยนี้นะแต่เขาก็ประสบความสำเร็จได้เพราะว่าเขาทำให้คนประทับใจได้ก็โอเคแล้วในระดับที่ดูเพื่อความบันเทิงเพราะคนที่เขาจะไปดูซื้อตั๋วดูในโรงมันมีเยอะมันมีมากกว่านักวิจารณ์ที่มาแต่สายแบบฉันดูหนังมาอีโก้สูงขนาดนั้นลดทิฐิลงมาก็ได้เรามามองในมุมมองของคนดูธรรมดาแล้วสามารถอธิบายให้เขาได้ไหมหรือว่าเรายังมี mindset หรือว่าถ้าเป็นหนังระดับแบบต้องบทดีอะไรดีสักขนาดนั้นเราสามารถอธิบายให้เขาได้ไหมว่าถ้าหนังเรื่องนี้มันจะกลายเป็นหนังแบบทรงคุณภาพจะกลายเป็นหนังแบบมีคุณภาพแบบหนังออสการ์มันจะเป็นยังไงบ้าง
นะครับพูดอย่างนั้นดีกว่าจะแบบว่าดิสคัสกันว่าเนี่ยหนังเรื่องนี้ประตูสู่นรกโอ้ผมกล้าพูดอย่างนี้มันจะประตูสู่นรกก็ต่อเมื่อคนเบื่อสุดท้ายมันก็เหมือนคล้ายๆมาเวลนะถ้าคนเริ่มเบื่อเขาก็จะเปิดประตูสู่นรกเองนะครับไม่ต้องไปพูดถึงอย่างนั้นถ้ามันยังมีคนทำอยู่แต่อันนี้ออกมาคอเอาให้กับหนังอินดี้หนังที่ผู้สร้างเขียนบทดีแต่มันจะไม่ได้มีทุนสร้างเยอะประมาณนั้นอ่ะมันก็มีกลุ่มเฉพาะทางของเขาอยู่แล้วไอ้หนังบล็อกบัสเตอร์ก็มีกลุ่มเฉพาะทางของเขาอยู่แล้วแค่มันเสียงดังกว่าเพราะมันอยู่ในตลาดใหญ่กว่าส่วนหนังที่แบบว่าหนังอาร์ตดูยากๆอะไรประมาณนั้นมันก็มีกลุ่มของคนดูอยู่แล้วแต่ถ้าจะมาคอเอาเรื่องนั้นมันก็คนละกลุ่มตลาดกันไหมล่ะนะครับคนที่กินอาหารคลีนอยู่ตลอดเวลาแล้วจะมาไปพูดบูลลี่ว่าคนที่ไปกินข้าวกะเพราไข่ดาวไอ้พวกไม่รักสุขภาพเฮ้ยจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้นะคนเขาจะเลือกกินอะไรก็เรื่องของเขานะครับประมาณนั้นเองก็ตามนะเราสามารถพูดถึงความชอบของเราได้แต่เราไม่สามารถที่จะไม่ใช่ว่าไม่สามารถแต่เราไม่เป็นมารยาทเลยกันเป็นมารยาทที่เราไม่ควรไปดูถูกความคิดของคนอื่นประมาณนั้นดีกว่าเราแสดงความเห็นของเราได้นะครับแต่เราไม่น่าจะมันเป็นมารยาทว่าไม่ไปดูถูกความคิดของคนอื่นว่าไอ้พวกนี้ไม่มีความคิดสร้างสรรค์อย่าเลยอย่าใช้คำแบบนี้เลยซอฟๆลงมานี้ก็ได้นะพี่นะ ประมาณนั้นก็ตามสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ How to Train Your Dragon เนี่ยเห็นไหมเคี้ยวกุดเนี่ยมันมีเลเยอร์มันมีเกล็ดมังกรอะไรของมันแล้วก็ยังชอบไอ้เจ้าทูเลสหรือว่าเคี้ยวกุดเนี่ยคือเป็นตัวเดียวกันอะเป็นตัวเดียวกันแล้วมีโมเมนต์อะไรที่มันเวิร์กเหมือนกันนะครับทั้งสีหน้าทางยังน่ารักเหมือนเดิมเจ้าเคี้ยวกุดนะประมาณนั้นนะครับในเวอร์ชันคนแสดงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับสำหรับช่องเล็กๆนะครับวันนี้มาพูดถึง How to Train Your Dragon ในเวอร์ชันคนแสดงนะที่โอ้ยอุตสาห์ทำตามต้นฉบับมาแล้วนะครับแต่มันก็ยังติดดราม่าได้ไงเนาะก็พี่เขาก็พูดอย่างนั้นนั่นแหละ wow. มันก็เลยกลายเป็นประเด็นติดดราม่าอีกก็ตามนะครับก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้เป็นบนไลฟ์หรือว่าเป็นกึ่งพอดแคสต์ครับพูดไปเรื่อยตามสไตล์ของผมนะมีรูปภาพประกอบแล้วก็ผมก็จะบ่นตามสไตล์ของผมนี่แหละนะครับก็ทำงานไปเรื่อยๆขับรถไปเรื่อยก็ลองเปิดฟังดูก็ไม่เสียหายอะไรนะครับประมาณนี้มีความคิดยังไงเรามาคุยกันโดยคอมเมนต์กันได้นะครับประมาณนี้กันสำหรับวิดีโอนี้ครับใครชอบอะไรแชร์ก็แชร์ใครใจดีก็ Subscribe ให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับก็นั่นแหละนะครับว่าขอแค่ยอด Subscribe แค่นั้นก็พอนะครับยอดกดไลค์กดแชร์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผู้ผิดผู้ถูกไปมีอะไรไม่ถูกใจไปขออภัยในทีนี้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับเย้